Welcome everyone. I want to especially welcome Dr. Ed, who's finally here in Thailand from Utah. So we're very happy to have you with us here today. ครับสวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับก็วันนี้คุณครูอาจจะเห็นว่าเต็มจอเลยนะครับเพราะว่าเรามีสมาชิกนะครับคือทางอาจารย์เอสเพิ่งมาจากทางยูทาห์นะครับที่สหรัฐนะครับก็มาถึงได้สักประมาณ4 days right like 4 days ครับ4 วันแล้วนะครับก็วันนี้เราอาจจะเจ็ตแลกนิดหน่อยคืออาจจะแบบหนืดๆหน่อยนะครับคุณครูฮะก็ครับแล้วก็ทางอาจารย์มาร์คด้วยนะครับที่ร่วมกับเราผ่านที่บ้านนะครับผมครับก็วันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเวบินาร์2นะครับต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับที่คุณครูมาเขียนเกี่ยวกับตัว outline นะครับก็คือโครงของหน่วยการเรียนรู้นะครับในวันนี้ก็จะมาต่อยอดนะครับหลังจากที่เราได้ให้ฟีดแบ็กใช่ไหมครับแล้วก็ได้คุณครูได้มีการเล่าถึงตัว outline นะครับวันนี้เราก็อยากจะมาต่อว่าแล้วตัวหน่วยการเรียนรู้ที่สมบูรณ์ที่พร้อมที่คุณครูจะเอาไปใช้สอนนะครับแล้วก็พร้อมที่คุณครูจะไปทำวิจัยเชิงปฏิบัติการในชั้นเรียนเนี่ยมันควรจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับซึ่งวันนี้ทางอาจารย์เอสอาจารย์จอห์นอาจารย์มาร์คนะครับก็จะมาเติมเต็มให้ในส่วนของที่เป็น complete learning unit แล้วก็ classroom action research นะครับในวันนี้นะครับก็อาจจะขออนุญาตได้เชื่อมเนาะเพราะว่ามีหลายไอเดียนะครับที่เชื่อมกับตัวเกณฑ์การประเมินใหม่นะครับซึ่งโรงเรียนสพทก็น่าจะเริ่มนะครับในปีการศึกษา2000ปีนี้เนาะในเทอมที่2นะครับสำหรับโรงเรียนอปทก็ถ้าโชคดีทางอปทเอาไปใช้ก็อาจจะเป็นปีการศึกษาหน้านะครับลองเห็นไอเดียละหลายอย่างแล้วคิดว่าคุณครูที่เรียนในหลักสูตรเนี้ยเขาเรียกว่าเรียน1อย่างได้หลายอย่างเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นอะไรบ้างนะครับวันนี้ท่านอาจารย์ละวิวันนะครับติดภารกิจส่วนตัวนะครับไม่ได้สามารถเข้ามาร่วมได้นะครับท่านมงปิดไมค์ผมอยู่ป่ะอ๋อไม่ปิด So everyone will not be joining us today. Yes she has a personal reason for today ครับก็นะครับก็จะขอเริ่มกิจกรรมเลยนะครับโซอาจารย์จอห์นอาจารย์เอสอาจารย์มาร์คดูนี่เอาล่ะมางั้นมาเจอกันแล้วเจออีกแล้วค่ะไปเข้าไป But remind people to mute if they're not speaking. Like this is a แต่เขาบอกเราได้150 good to mute. ได้ครับคุณครูที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมปิดไมค์นะครับทางเราอาจจะช่วยได้ส่วนหนึ่งเนาะแต่ว่าถ้าคุณครูเปิดไมค์อย่าลืมปิดไมค์นะครับผม Thank you. โอเคนะครับขอบคุณนะครับคุณครูครับโอเคครับ Okay, yeah, I think we can just go straight to Mark. Well, and good morning, Mark. Hi, John. Hi, Ed. Hi, Church. Hi, Moncon. Hi. Hello, everyone. So, hi, everyone. Mark will get the ball rolling. And, that's just one quick comment. I used that term the other day, get the ball rolling, and I thought, where did that come from in English? Get the ball rolling. I understand we use it a lot to start things, but I see. Anyway, we'll turn it over to Mark to Google it and find out. We'll find out, yeah. Okay. So anyway, that's one of those English terms that we just use and we don't really know where it came from. So, Mark, take it away. Okay, thank you, John. Good morning, everyone. It was really great for us to for you to share with us last week your outline writing frames for your 5E learning units or your PBLs, and I think John and I were really impressed with the ideas that you were developing, really creative ideas, real problems that you were engaging the students in. And so we want to take that forward today and we want to introduce you to the steps that you'll go through when developing your complete learning units now, both for your 5E and your PBL. ครับผมก็อาจารย์มาร์คได้พูดถึงว่าครั้งที่แล้วนะครับหลังจากที่ครูได้รับฟีดแบ็กนะครับซึ่งเป็นตัว outline นะครับผมซึ่งคุณครูอาจจะลอง2แนวทางการจัดการเรียนรู้ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นแนวทางการเรียนรู้ใหญ่ๆแบบ 5E นะครับก็คือเป็นการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียนนะครับ
So if you'd like to put ขออนุ the ญาตปิดไมค์ PowerPoint ก่อน up, นะครับ Churchite. Yeah. แล้วก็อีกอันหนึงก็คือคุณครูสามารถใช้การจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานได้ก็คือ PBL นะครับซึ่ง2รูปแบบนะครับที่อาจารย์แนะนำไปในครั้งที่แล้วนะครับผม The reason why we always start with the outline writing frame, that really helps us to get things right, get the structure right, get the ideas right with regard to the what will happen at each stage in the learning process. And I think once you've got that, you've done all the hard work in terms of the hard thinking. And that's why we wanted to give you feedback on your outline writing frames so that we could get those right. So now we can move things on and start developing the PowerPoints, the activity sheets, and finally the teacher's guide. ครับเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงเริ่มจากตัวร่างหรือว่า outline ก่อนนะครับเพราะว่าเหตุผลหลักๆเลยก็คือมันจะเป็นช่วงที่คุณครูได้ใช้เวลาหรือว่าใช้ความคิดกับมันเยอะมากนะครับแล้วมันเป็นช่วงที่เราจะมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนแนวความคิดใหญ่ๆก่อนคือก่อนที่จะลงไปสู่การพัฒนาแผนฉบับเต็มใช่ไหมฮะซึ่งตรงนั้นแหละเป็นเหตุผลว่าเราเลยอยากลองเริ่มนะครับด้วยการพูดคุย outline กับคุณครูก่อนนะครับแล้วก็ครั้งนี้ครับก็จะเป็นการมาเติมเต็มในส่วนที่พอเรามี outline ที่ชัดขึ้นแล้วนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่สมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นการจัดการเรียนรู้แบบ 5E นะครับหรือการสืบเสาะใช่ไหมครับหรือแม้แต่การใช้การเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานหรือว่า PBL ก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะมาเติมเต็มในส่วนนี้นะครับในรูปแบบของ how to เนาะคือวิธีการนะครับคุณครูอาจจะเคยเห็นตัวอย่างที่อาจารย์ให้มาตลอดทั้งการอบรมแล้วแต่รอบนี้จะเป็นเหมือน how to เนาะเป็นวิธีการสร้างหรือเป็นวิธีการพัฒนาเป็นอีกหนึ่งเลเยอร์หนึ่งครับผม So if you'd like to put the PowerPoint up, Churchite, and the first thing we're going to look at is developing your 5E learning experience and developing the complete learning experience, including the PowerPoint, the activity sheets, and the teacher's guide. ครับเพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้เราก็จะมาดู2ส่วนนั้นต่อเพิ่มเติมนะครับก็คือส่วนแรกก็คือเรื่องการพัฒนาหน่วยการเรียนรู้แบบวงจรสืบเสาะหาความรู้หรือว่าเราใช้โมเดลในรูปของ 5E นะครับซึ่งใน 5E เนี่ยอาจารย์จะพาลองดูตั้งแต่การเตรียม PowerPoint นะครับการเตรียมใบกิจกรรมการเรียนรู้แล้วก็รวมถึงขอเรียกว่าเป็นคู่มือครูแต่ว่าเป็นคู่มือครูที่เราเขียนภาษาครูให้คุณครูที่จะมาอ่านของเราเข้าใจกันนะฮะอันนี้เลยขออนุญาตใช้คำว่าเป็นคู่มือครูแต่เป็นเวอร์ชั่นแบบเหมือนเขียนเพื่อให้คุณครูได้การอ่านนะครับ So the first thing that you will do is you'll develop your PowerPoints and activity sheets, and you can do those step by step going through the 5E model. ครับเพราะฉะนั้นเวลาเรามอง 5E นะครับแล้วสิ่งที่เราจะไปใช้ในการจัดการเรียนรู้นะครับส่วนแรกก็จะเป็นในเรื่องของ PowerPoint หรือว่าส่วนที่ครูจะใช้นำเสนอให้กับนักเรียนใช่ไหมครับอันต่อมาก็คือเป็นพวกใบกิจกรรมความรู้นะครับแล้วก็หลังบ้านหน่อยก็คือคู่มือครูที่จะเหมือนเขียนเอาไว้ให้เพื่อนคุณครูได้อ่านถึงวิธีการเอาไปใช้งานนั่นเองนะครับ Okay, so obviously the very first thing you'll have will be your title slide for your PowerPoint, and then the next thing will be the objectives. And I'd normally suggest to you that you might have up to, say, 4 learning objectives. And the key thing with these learning objectives is that these are the things that you want during and by the end of the learning episode. Okay, and try and make those really clear to the students because it's very important that they understand what the learning objectives are or the learning outcomes so they can assess whether they've achieved them at the end of the learning experience. ครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณครูดูที่ PowerPoint เป็นส่วนแรกใช่ไหมครับหน้าแรกก็จะเป็นเหมือนไตเติ้ลหรือว่าเป็นชื่อหัวข้อนะครับหน้าถัดมานะครับก็จะเป็น learning objective ก็คือจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับอาจารย์แนะนำว่าในสไลด์นี้นะครับจุดประสงค์การเรียนรู้ที่เราจะใช้กับนักเรียนควรจะไม่เกินสัก4
เขาเรียกว่าจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อแนะนำเวลาตอนที่ครูเอาไปเขียนจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ And of course, these objectives may be learning with regard to the knowledge and understanding you want them to develop, or they may also be with regard to the skills you want them to develop. ครับในวัตถุประสงค์หรือจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับคุณครูอาจจะครอบคลุมตัวความรู้ที่เด็กจะได้รับใช่ไหมครับหรือแม้แต่ตัวทักษะนะครับที่ต้องการให้เกิดขึ้นกับนักเรียนซึ่งในส่วนนี้คุณครูสามารถเขียนได้ในจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ And of course, they'll be very much related to the curriculum that, of course, you're using the learning episodes to implement, to teach. ครับแล้วก็ตัวความรู้นะครับที่คุณครูเขียนในวัตถุประสงค์เนี่ยก็ควรจะเชื่อมโยงกับตัวสาระการเรียนรู้ใช่ไหมครับที่คุณครูใช้ของสาระการเรียนรู้แกนกลางนะครับหรือว่าในตัวหนังสือเรียนนะครับ So moving on to the next slide, always use active verbs. Okay, so it'll be make and test, design a system, investigate the factors. So always active verbs for your objectives. ครับเวลาที่คุณครูเขียนจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับควรพยายามใช้เป็นคำกริยานะกริยาคือหมายถึงว่าเป็นคำที่อ่านแล้วเห็นภาพเลยว่าเด็กจะทำอะไรนะครับอย่างเช่น make คือการสร้างหรือว่าทดสอบนะครับ design ออกแบบคือพยายามอาจารย์แนะนำนะอาจจะเป็นเวอร์ชันของภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าประยุกต์ได้ก็คือพยายามเขียนจุดประสงค์ที่มันสื่อถึงตัวแอคชั่นหรือกริยาที่เด็กจะทำในช่วงการจัดการเรียนรู้นะครับ Okay, so remember our first E is the engage, and so obviously we if you remember that we have two aspects to the engage. The first is next slide, Church. Sorry. Yeah. So the first is introducing the context and the problem to the students, and the second is eliciting the ideas of the students. So those two things we will be addressing at the engage stage of the learning episode. ครับทีนี้เวลาคุณครูมาดูที่สไลด์นะครับเวลาพูดเจาะไปที่ 5E ก่อนนะครับซึ่ง 5E ในขั้นตอนแรกคือขั้นการสร้างความสนใจหรือว่า engagement นะครับในขั้นตอนนี้อาจารย์มองว่ามีอยู่2ส่วนหลักๆนะครับที่ครูจะต้องคำนึงถึงนั่นก็คือในขั้นนี้คุณครูจะต้องบอกปัญหานะครับบอกบริบทนะครับให้กับนักเรียนรู้ว่าสิ่งที่เขาจะทำในการแก้ปัญหาหรือว่าบริบทที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับแล้วก็ส่วนที่2ก็คือพยายามดึงเอาความรู้เดิมของนักเรียนที่มีความเข้าใจต่อปัญหาหรือว่าบริบทนั้นออกมานะครับซึ่ง2ส่วนนี้แหละอาจารย์มองว่าเป็นส่วนสำคัญในขั้นของการสร้างความสนใจนะครับ So the first thing you need to think about is how are you going to introduce the back Church. Yeah, thank you. อันนี้คือแม่ปิดวิดีโอแล้วนะ คุณครูอย่าลืมปิดไมค์นะครับโอเคปิดวิดีโอแล้วครับคุณครูฮะ คงลืมนะ โอเค So yeah, so the first thing is how are you going to introduce the problem and the context to the students, and that might be done through a person who might be their boss, who's telling them, right, we've just won this contract and I need your help to do such and such. So or to help me solve this problem. So think about how you're going to introduce the problem and the context to the students, what the role the students have in both the learning unit and each of the episodes. And so the idea is to really capture their imagination and capture their interest through the introduction of the problem and the context to the students. And of course, the problem and context will continue through each of the learning episodes as you progress through the learning unit. ครับเพราะฉะนั้นในขั้นของ engage นะครับขั้นการสร้างความสนใจเนี่ยอาจารย์มองว่าอยากให้ครูลองนึกถึง how เนาะคืออย่างไรเหรอนะครับคุณครูจะแนะนำปัญหานะครับแนะนำบริบทให้กับนักเรียนอย่างไรนะครับแล้วคุณครูจะดึงความสนใจหรือว่ากลุ่มเขาเรียกว่า
จับจุดความสนใจของเด็กได้อย่างไรตลอดทั้งบทเรียนเนาะนะครับเพราะฉะนั้นตัวปัญหาแล้วก็ตัวบริบทแล้วก็ตัวบทบาทของนักเรียนนะครับมันจะถูกดำเนินการต่อหลังจากนี้ไปจนจบเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณครูอาจจะต้องลองนึกนะครับว่าเอ๊ะแล้วเราจะนำเสนอปัญหานำเสนอบริบทแล้วก็บทบาทของนักเรียนอย่างไรในขั้นที่1หรือก็คือขั้นการสร้างความสนใจนี้นะครับ And then the second thing you will have is questions on your slides, which will be eliciting the ideas of the students. You know, what pre-learn understanding or knowledge do they have before they start this learning episode? ครับแล้วสิ่งที่คุณจะต้องคิดต่อก็คือว่าเราจะใช้คำถามอะไรดีล่ะใช่ไหมครับที่จะดึงความสนใจของนักเรียนออกมาหรือว่าดึงความรู้เดิมของนักเรียนออกมานะครับซึ่งในส่วนนี้ครูจะต้องคิดหรือว่าคำนึงถึงคำถามที่จะใช้ประกอบการถามนักเรียนด้วยนะครับ And these questions will be related to the learning objectives. They'll be related to the problem that the students are going to solve. And always try and structure your questions so that you start with the lower cognitive questions and progress to higher cognitive questions. ครับเพราะฉะนั้นชุดของคำถามที่ครูจะใช้นะครับก็สามารถเป็นคำถามที่เชื่อมไปถึงจุดประสงค์การเรียนรู้ได้นะครับหรือเป็นคำถามที่เชื่อมไปถึงปัญหาที่เด็กกำลังจะลงมือแก้ไขได้ด้วยนะครับแล้วก็คำนึงด้วยว่าคำถามที่คุณครูใช้ครับควรไต่ระดับจากคำถามระดับง่ายๆนะครับไปจนถึงคำถามที่ระดับซับซ้อนขึ้นประเภทพวกคิดอย่างไรนะครับทำไมอะไรประมาณนี้นะครับ So I would normally suggest not asking more than 5 questions. Okay, so you're not giving the students a test, you're just trying to elicit their ideas. So I would normally suggest no more than 5. ครับเพราะฉะนั้นชุดของคำถามควรไม่เกิน5คำถามเนาะถ้าเกินไปกว่านั้นเดี๋ยวเด็กอาจจะนึกไม่ออกว่าคุณครูถามอะไรเยอะแยะนะแต่ว่าพยายามไล่เรียงนะครับคุณครูฮะคำถามง่ายๆไปถึงคำถามที่ซับซ้อนขึ้นแต่ว่าไม่ควรเกิน5คำถามนะครับ You may use a video to introduce the students to the problem, but you won't be using video to give them information, okay? It's not about developing knowledge and understanding at this stage. It's about capturing their imagination and their interest in the problem. So if you are going to use a video, it's only for those purposes. ครับเพราะฉะนั้นในขั้นการสร้างความสนใจนี้นะครับคุณครูสามารถใช้วิดีโอเป็นตัวแนะนำปัญหาหรือว่าความสนใจของนักเรียนได้แต่ขอแนะนำว่าไม่ควรเป็นวิดีโอที่อธิบายถึงวิธีการที่เด็กจะแก้ปัญหานะครับอันนั้นมันคนละวัตถุประสงค์นะครับขอให้ใช้วิดีโอแค่แนะนำปัญหานะครับแล้วก็เพื่อดึงดูดความสนใจนะครับไม่ใช่เป็นวิดีโอที่บอกถึงวิธีการทำงานให้กับนักเรียนนะครับSo most of the engage will be done through the slides on the PowerPoint. So it'll be, you need to think about what information you're going to give them with regard to the problem and setting the context and the role of the students. So that might be on 1 or 2 slides. And then you'll have a slide or slides with questions on to elicit the ideas of the students. So that's what you need to think about in terms of writing the engage part of your learning episode. ครับเพราะฉะนั้นสไลด์นะครับสำหรับในส่วนของขั้น engage นะครับก็ควรไม่เกิน2หรือ3หน้านะครับซึ่งใน2หรือ3หน้านี้นะครับคุณครูก็ควรเป็นสไลด์ที่แนะนำถึงปัญหาใช่ไหมครับแนะนำถึงบริบทหรือบทบาทของนักเรียนแล้วก็ชุดของคำถามที่จะใช้เป็นคำถามหลักให้นักเรียนได้คิดหรือว่าแชร์ความรู้เดิมหรือประสบการณ์เดิมของนักเรียนออกมานะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็ควรอยู่ในช่วงของขั้น engagement นะครับAnd I'm going to repeat this many times. Please look at the examples that we've given you. Okay, we've been able to give you 27 learning units covering all the Matium Nung Song Sam curriculum. So look at all of those examples and that will give you ideas in terms of how you can introduce the problem, how introduce a context, and how you can elicit the ideas of the students. ครับเพราะฉะนั้นนะครับอาจารย์เขาพูดถึงว่า
สามารถศึกษาหรือว่าอ้างอิงพอคุณครูเห็นประโยคท่อนนี้นะครับนั่นก็หมายความว่าคุณครูได้แชร์นะครับมีโอกาสเข้าถึงตัวไฟล์ข้อมูลเนาะซึ่งอาจารย์มาร์คแชร์ไว้ถึง27หน่วยการเรียนรู้ใหญ่ๆนะครับซึ่งทางคุณมงคลน่าจะแชร์ให้แล้วนะครับคุณครูสามารถไปดูในนั้นได้ว่าเขาออกแบบตัวอย่างการออกแบบหน่วยการเรียนรู้เป็นยังไงนะครับซึ่งคุณครูสามารถใช้ชุดการเรียนรู้หรือหน่วยการเรียนรู้ที่เคยแนะนำมาในเว็บบินาร์ก่อนๆเป็นตัวอ้างอิงได้นะครับ Okay, so moving on, Church Eye. Of course, the next E is the explore, and this is where the students really now start to, through hands-on experience, active inquiry-based experiences, start to develop their ideas, their knowledge and understanding, which they will then later apply to solve the problem. So it's at this stage that you're really engaging the students actively through hands-on experiences to develop their knowledge and understanding ครับผม and skills. ครับขั้นที่2ก็คือขั้นของการสำรวจค้นหานะครับขั้นนี้จะเป็นเหมือนนักเรียนเป็นพระเอกเลยคือเป็นคนที่ได้ลงมือได้ hands on ได้แบบทำกระบวนการซะเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งในขั้นที่2หรือว่าขั้นการสำรวจค้นหาเนี่ยแหละครับที่คุณครูจะได้สังเกตแล้วก็ให้นักเรียนได้มีบทบาทหลักนะครับในการเรียนรู้นะครับ So you need to think about what teaching and learning approaches and activities you're going to use, what instructions will go on the slide or the activity sheets, what questions you'll be posing on the slides and or on the activity sheets. And remember that those questions will help to turn the activities into inquiry-based activities. ครับเพราะฉะนั้นเวลาอยู่ในขั้นของ exploration นะครับบทบาทที่คุณครูควรคิดถึงเวลาที่จะดีไซน์ในส่วนนี้นะครับก็ลองมองดูว่ามันมีแนวทางการสอนอย่างที่จะก็คือ inquiry ใช่ไหมครับที่จะทำยังไงให้เด็กเกิดการสืบสอบได้นะครับมี instruction หรือว่ามีคำแนะนำขั้นตอนอะไรบ้างที่ครูจะใส่เข้าไปใน PowerPoint นะครับหรือว่าชุดของคำถามใดบ้างที่ครูจะใช้ถามนะครับซึ่ง 2-3 ส่วนนี้ในบุลเลตที่คุณครูเห็นในหน้าจอนะครับจะเป็นส่วนที่เขาเรียกว่าช่วยให้นักเรียนแปลงจากการลองเล่นนะครับการลงมือปฏิบัติเนาะมาสู่กระบวนการสืบสอบหรือว่าศึกษาหาความรู้ได้นะครับซึ่งตรงส่วนนี้แหละมันคือเครื่องมือของคุณครูที่จะใช้ในการออกแบบในขั้นของการ exploration นะครับ So moving on to the next slide, Church Eye. So the key thing that you'll be doing at this stage in terms of your writing is you'll be writing the activity sheet, which will engage the students in the activity. You'll be writing any brief instructions that may go on a slide, but normally what you'll be doing with the PowerPoint is writing the questions which are going to really engage the students in developing their thinking during this learning experience, during the explore stage. ครับเพราะฉะนั้นในขั้นที่เด็กลองไปสำรวจหรือว่าลงมือทำด้วยตนเองนะครับสิ่งนี้ครูควรจะช่วยพัฒนาหรือว่ามองว่าจะมีอะไรบ้างนะครับก็คือเป็นพวกใบกิจกรรมการเรียนรู้นะครับชุดของคำถามนะครับที่จะช่วยให้เด็กเขาเรียกว่ารวบรวมหรือว่าสรุปสิ่งที่เขาได้ลอง explore มานะครับมาสู่ตัวใบกิจกรรมนะครับหรือว่าผ่านชุดของคำถามที่ครูจะช่วยกระตุ้นให้เด็กเกิดการคิดนะครับในช่วงของการ exploration นะครับ And always remember that during this learning experience, we can be assessing the students at each stage for formative purposes, for what I like to call assessment for learning, so that we're aware of the learning that's happening in the classroom, and the learning needs of each of our students. So always be thinking about how you might assess the students, and normally it'll be through the outcomes and during the activity that they're involved in. ครับเพราะฉะนั้นนะครับในทุกๆขั้นไม่ว่าจะเป็นขั้นก่อนหน้านี้คือขั้น engagement หรือขั้นนี้ก็คือขั้น exploration นะครับการประเมินมันก็จะเกิดขึ้นได้ในทุกๆขั้นเหมือนกันนะครับอาจารย์เขาใช้คำว่าเป็น learning assessment คือการประเมินเพื่อการเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นคุณครูสามารถใช้การประเมินแบบระหว่างเรียนนะครับได้ในทุกขั้นตอนเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากในเรื่องของการประเมินนะครับ Moving on to the next slide.
And the third E, of course, is our explain, is the explain stage, when the students are explaining what they've learned at the explore stage, what ideas they've developed, and what understanding they've developed during the explore stage. And the way that we get the students involved in that is through asking questions. So at this stage, what you will be writing are the questions that will go on the PowerPoint slide. ครับเพราะฉะนั้นก็มาสู่ขั้นถัดมานะครับก็คือขั้นของการอธิบายเนาะนะครับก็คือเด็กก็จะนำสิ่งที่เขาไปสำรวจสืบค้นมานะครับมาสู่ขั้นของการอธิบายนะครับเพราะฉะนั้นบทบาทของครูทำอะไรบ้างนะครับคุณครูก็ควรจะเตรียมชุดคำถามใช่ไหมครับที่จะเอาไว้ให้นักเรียนอธิบายหรือว่าบอกเล่าสิ่งที่ตนเองไปศึกษาค้นคว้ามานะครับเพราะฉะนั้นพอมาถึงขั้นที่3นะครับสิ่งที่ครูต้องทำก็คือเตรียมชุดของคำถามนะครับเพื่อที่จะเอาไว้ถามให้นักเรียนได้ลองอธิบายความเข้าใจออกมานะครับ And normally the students will be involved in discussing these questions in their groups, and you will then be asking different groups to give you answers to the questions. Once, of course, you've got all the ideas from the students, then you will consolidate what the learning, you'll summarize what the students have, the ideas that the students have expressed, and you might correct any misconceptions in a sensitive way, and you may extend the ideas of the students. And so you may, at this stage, have a slide which just extends the ideas with regard to the concepts that you're developing. ครับเพราะฉะนั้นนะครับพอคุณครูโยนคำถามใช่ไหมครับผ่านสไลด์หรือว่า PowerPoint เนี่ยเด็กก็จะเกิดการอภิปรายใช่ไหมครับในชุดของคำถามที่คุณครูให้นะครับพอเด็กอภิปรายปั๊บนะครับคุณครูจะต้องพยายามจับไอเดียนะครับจับแนวคิดของเด็กที่เกิดขึ้นจากการอภิปรายนะครับแล้วคุณครูก็นำมาสู่การ consolidate คือหมายถึงขมวดนะครับหรือช่วยรวบรวมไอเดียที่เกิดขึ้นจากการอภิปรายของนักเรียนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยคุณครูก็ summarize คือสรุปนะครับไอเดียที่นักเรียนมีนะครับในช่วงของการอภิปรายเนี่ยส่วนไหนที่คุณครูเจอว่ามันมีข้อผิดพลาดหรือความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะครับคุณครูก็สามารถใช้จังหวะนี้ในการปรับหรือจูนความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับนักเรียนได้นะครับแล้วก็ยังสามารถนำไปสู่การ extend คือขยายนะครับขยายความรู้หรือขยายความคิดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับจากการอภิปรายของนักเรียนนั่นเองครับ So moving on to the elaborate Church-I, what we're doing here at the elaborate stage is we're consolidating that knowledge and understanding that the students have developed. We're extending it and then applying it to solve the problem or the challenge. ครับเพราะฉะนั้นนะครับในขั้นขยายความรู้นะครับก็ต่อมาจากขั้นเมื่อสักครู่คือขั้นการอธิบายนะครับสิ่งที่คุณครูจะช่วยทำก็คือ consolidate คือหมายถึงรวบรวมตกผลึกนะครับแนวคิดหรือว่าไอเดียของนักเรียนออกมานะครับแล้วพยายามเชื่อมโยงประยุกต์ใช้แนวคิดนั้นเพื่อขยายวงขององค์ความรู้ออกไปนะครับซึ่งส่วนนี้แหละเราเรียกว่าเป็นช่วงของการขยายความรู้หรือว่า elaboration นะครับ So you'll need to think about how you're going to do that with the students, what activities you're going to involve them in, and what you'll have to then do is write the activity sheet and write the questions that you will put onto the PowerPoint slide. There may be a few instructions maybe, but normally it will be questions which will be developing the students' understanding and capability then to solve the problem. ครับเพราะฉะนั้นนะครับในขั้นของการขยายความรู้คุณครูจะช่วยหรือว่าเตรียมการสอนในส่วนนี้ยังไงได้บ้างนะครับนั่นก็คือ1เลยก็คือลองคิดว่าจะทำอย่างไรนะครับที่จะช่วยขยายความรู้ให้กับนักเรียนในช่วงนี้นะครับแล้วครูก็จะต้องคิดถึงตัวใบกิจกรรมหรือว่าใบงานที่เด็กควรจะได้ต่อยอดหรือว่าบันทึกลงไปนะครับอาจจะรวมไปถึงในคำถามที่อยู่ใน PowerPoint ก็ได้นะครับซึ่งในส่วนนี้คุณครูจะต้องคำนึงถึงคำถามนะครับที่จะช่วยขยายวงความรู้ของนักเรียนให้ได้ประยุกต์ใช้แนวคิดที่เกิดขึ้นนี้ให้กว้างขวางขึ้นนะครับ
So the questions you'll be asking will be helping the students to develop their knowledge and understanding. Once again, going from lower to higher cognitive, making sure the questions are in the right order to take them through the thinking processes to develop the understanding. And then the other questions you'll have on your elaborate slides will be to scaffold the solving of the problem. ครับเพราะฉะนั้นนะครับในขั้นของการขยายความรู้นะครับก็คุณครูควรนึกถึงลำดับนะครับของคำถามเนาะไม่ใช่ว่ามีแต่ชุดคำถามแต่ควรนึกถึงลำดับด้วยว่าคุณครูจะถามคำถามไหนก่อนนะครับพอถามคำถามนี้เสร็จแล้วจะตามด้วยคำถามอะไรต่อไปนะครับซึ่งการเรียงลำดับของคำถามนี่แหละครับจะช่วยให้เด็กเข้าใจแล้วก็ขยายความรู้ความเข้าใจของตนเองมากขึ้นนะครับ And then finally, the last E, the fifth E, is the evaluate. And of course, what the students will be doing here is communicating their solutions to the problem or the challenge that they're involved in. And so you need to have a slide which introduces them to how you want them to do that. And once again, you might have questions on it, which will be used to assess the students' understanding of the concepts they've been developing and to assess the solutions to the problem. ครับเพราะฉะนั้นก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นของการประเมินนะครับเป็นการประเมินของครูเนาะแต่เป็นการนำเสนอของนักเรียนนะครับในการนำเสนอนะครับนักเรียนก็ควรจะมีโอกาสได้นำเสนอแนวทางการแก้ปัญหานะครับที่นักเรียนได้นะครับแล้วก็รวมถึงแนวคิดอื่นๆที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้คุณครูควรมองว่าจุดไหนบ้างนะครับที่ครูจะสามารถประเมินการเรียนรู้ของผู้เรียนได้ในขั้นนี้นะครับ So what I would always suggest is go through each learning episode step by step, developing the questions or instruction that will go onto the PowerPoint slide, writing the activity sheet, and only once you've got everything right, once you're really happy that everything's perfect with regard to the structure, the PowerPoint, the activity sheets, the last thing you do is write your teacher's guide. And the whole idea of a teacher's guide is it's guidance to help another colleague, another teacher, teach this learning unit, okay, and each learning episode. So it's guidance to take them step by step through how to teach this particular learning unit in their classroom. So that's the whole idea of the teacher's guide. And you'll see on the next slide what should be included in your teacher's guide. And I'm going to show an example in just a moment. ครับเพราะฉะนั้นนะครับโดยไอเดียโดยสรุปนะครับคุณครูฮะเวลาคุณครูมองหน่วยการเรียนรู้เรื่อง 5E นะครับพอคุณครูจะเอาไปใช้นะครับสิ่งที่อาจารย์มาร์คเสนอนะครับก็คือว่าให้ครูลองกลับไปทบทวนหรือกลับไปรีวิวนะครับตัวแผนการจัดการเรียนรู้แต่ละแผนนะครับซึ่งสมมุติท่านครูมองมันเป็นหน่วยใหญ่ใช่ไหมครับมันก็อาจจะมี2แผนหรือ3หรือ4แผนแล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละแผนเนี่ยคุณครูกลับมาดูไอเดียของครูก่อนใน PowerPoint นะครับอาจารย์ขอใช้ PowerPoint ว่าเป็นเหมือนที่รองรับไอเดียหรือคำถามหรือลำดับขั้นที่ครูจะทำให้เกิดขึ้นในการจัดการเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นมาตกผลึกตนเองก่อนนะครับมาชี้ชัดกับตนเองก่อนว่าอะไรที่จะเกิดขึ้นใน PowerPoint บ้างนะครับพอคุณครูพร้อมแล้วพอใจแล้วนะครับใน PowerPoint แล้วก็ตัวใบกิจกรรมนะครับก็จะ move มาสู่สเต็ปที่2หรือว่าขั้นถัดไปก็คือว่าเราจะมาสู่การเขียนขออนุญาตใช้คำว่าคู่มือครูเนาะก็คือ teacher guide แต่ไม่ได้เป็นคู่มือครูแบบที่คุณครูไปซื้อตำรามาเนาะแล้วก็ต้องเดินตามนั้นแต่ว่าคู่มือครูในภาษาของเราในภาษาการทำงานก็คือว่าเป็นวิธีการที่คุณครูอยากจะแชร์หรืออยากจะบอกกับเพื่อนครูว่าโอเคของเรามีวิธีการใช้แบบนี้นะถ้าเธอเอาไปใช้แบบนี้ควรจะเริ่มสเต็ป1 2 3 4ประมาณนี้นะครับอันนี้คือความหมายของคู่มือครูในมุมมองของเรานะครับผม I just wanted to emphasize what Mark and you are saying is that when we say
this teacher's guide, it is our participants writing a guide that other teachers can use. ครับครับอาจารย์จอห์นเสริมว่าคู่มือครูในที่นี้คือหมายถึงเวลามีคุณครูคนอื่นๆมาดูแผนมาดู PowerPoint อะไรของเราเนี่ยเขาเข้าใจเลยครับว่าคุณครูจะเดินเรื่องยังไงนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือความหมายของ Teacher Guide ในมุมมองของเรานะครับ Okay, so if you would put the resort design episode 2 PowerPoint up, Church Eye. Thank you. โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแชร์หน้าจอนะครับ Teacher Guide of No, the PowerPoint, please. Yeah. Thank you. หน้าจอมันเยอะ Okay, that's great. Thank you. And so I think this provides a good example for you. We've got a really, I think a great title slide here, which really sort of illustrates what we're doing. That the students are going to have to think about the shape of their house with regard to how they can reduce the heat inside the house. So how can they keep the house cool by thinking about the design of the shape of the house as part of this second learning episode in the resort design unit. ครับอันนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างเหมือนให้คุณครูได้เห็นภาพนะครับว่าเวลาเราเลือกภาพใช่ไหมครับที่คุณครูจะใช้สื่อสารกับนักเรียนเนี่ยคุณครูอาจจะเลือกภาพอย่างเช่นในหัวข้อนี้คือการออกแบบสถานที่พักตากอากาศหรือว่ารีสอร์ทใช่ไหมฮะซึ่งในแผนเนี้ยวัตถุประสงค์ก็คืออยากให้เด็กเรียนรู้เรื่องของการถ่ายเทความร้อนหรือการระบายอากาศใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเด็กก็ควรจะมีโอกาสได้มองถึงรูปทรงนะครับถึงว่าจะทำยังไงให้มันระบายอากาศออกได้นะครับซึ่งอันนี้แหละครับก็จะนำมาสู่การเตรียมความพร้อมของครูคือในแง่ของการเตรียม PowerPoint หรือในการเตรียมหัวข้อที่คุณครูจะใช้ดึงดูดความสนใจกับนักเรียนนะครับ And then the second slide is our objectives. So again, moving on to the next slide. Yeah. So our objectives, making it very clear to the students what we want to achieve by the end of the learning episode. And then quickly moving on to the next slide, which we can see here, is that our boss, the CEO of our company, is once again thanking us for the work we did in designing the walls for the houses, and is now introducing the next problem that we have to solve, which is the shape of the houses. ครับเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่พอทำให้ครูเห็นภาพนะครับว่าในแผนการจัดการเรียนรู้นี้หรือว่าเอพิโซดนี้นะครับหน้าแรกก็จะเป็นไตเติลใช่ไหมครับหรือว่าหัวข้อนะครับหน้าถัดมาก็คือจุดประสงค์การเรียนรู้อันนี้คุณครูอาจจะต้องเขียนระบุชัดเพื่อให้เห็นภาพว่าวัตถุประสงค์ของแผนที่2เนี่ยหรือเอพิโซดที่2เนี่ยต้องการทำอะไรนะครับซึ่งก็จะนำมาสู่ขั้น engagement หรือขั้นการสร้างความสนใจซึ่งเป็นขั้นแรกๆนะครับซึ่งในภาพก็คือเจ้าของบริษัทนะครับมิสเตอร์สุธีนะครับก็เป็นคนเขาเรียกว่าดำเนินผ่านบริบทใช่ไหมครับแล้วก็มาบอกว่าเนี่ยแผนเมื่อสักครู่เอพิโซดที่แล้วคุณทำภารกิจเสร็จไปแล้วนะภารกิจของรอบ2หรือว่าปัญหาของรอบ2ในแผนการเรียนรู้เนี่ยคุณครูจะได้ลองมานักเรียนนะครับจะได้ลองมาออกแบบนะครับรูปทรงของบ้านนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือโจทย์หรือว่าเป็นปัญหาใหม่สำหรับตัวเอพิโซด2หรือว่าแผนการจัดการเรียนรู้ที่2นะครับ and of course the people that we see on the slide help to keep that context running through the learning episodes and the learning unit. And here, of course, we have our questions being asked, our eliciting questions about how does the shape of a house vary and the effects that might have, with the students then having to explain how the shapes of different houses from around the world might affect the temperature inside the house.
ครับซึ่งถ้าคุณครูสังเกตสไลด์นะครับเบื้องหลังก็คือว่าคุณครูจะเห็นว่าเรานำเสนอผ่านตัวละครใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นคุณสุธีหรือว่าเป็นวิศวกรในรูปภาพที่คุณครูเห็นนะครับอันนี้แหละครับคือการนำเสนอบริบทให้คงเส้นคงวาเนาะตลอดการจัดการเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นตัวละครเหล่านี้ก็จะส่งต่อนะครับความอินนะครับให้กับนักเรียนเกิดขึ้นในทุกขั้นนะครับเพราะฉะนั้นในขั้นนี้ขั้นของการสร้างความสนใจนะครับครูก็จะเห็นว่ามันมีตัวอย่างของคำถามนะครับที่ใช้ดึงดูดความสนใจกับนักเรียนอย่างเช่นว่ารูปทรงของบ้านมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับแล้วบ้านต่างๆในที่อื่นๆเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงอันนี้ก็คือเพื่อดึงดูดความสนใจของนักเรียนออกมานะครับครูก็จะเห็นว่าอันเนี้ยก็เกิดขึ้นผ่านตัวละครหรือว่าบทบาทที่ได้รับนะครับ So the students are then, again, further eliciting their ideas by showing them the different photographs of houses in different parts of the world. Now we move on to the explore. Okay, and the key thing here is in this particular example, the students are going to be carrying out a scientific investigation on the shape and how the shape affects the heat transfer within the house. And you can see what the key to doing this once again is using questions to scaffold and to get the students thinking and developing their scientific investigations. So you can see on these explore slides that they are asking questions to scaffold the students through the process of planning and carrying out their scientific investigation. ครับเพราะฉะนั้นในช่วงของ engagement ในขั้นเมื่อสักครู่นะครับเด็กก็จะเริ่มได้ไอเดียนะครับว่าแล้วรูปแบบหรือรูปทรงของบ้านที่อื่นๆทั่วโลกเนี่ยมันเป็นรูปทรงยังไงบ้างนะครับหลังจากนั้นพอเด็กปิ๊งไอเดียแล้วนะครับก็มาสู่ขั้นของการ explore นะครับขั้นสำรวจนะครับกระบวนการที่เกิดขึ้นในขั้น explore ก็คือการสำรวจตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์นะครับที่เด็กจะสามารถลองสำรวจตรวจสอบได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปทรงอะไรนะครับหรือวัสดุอะไรบ้างที่ส่งผลต่อการระบายอากาศหรือระบายความร้อนในตัวอาคารนะครับซึ่งชุดของคำถามที่ครูเห็นในหน้าจอนะครับก็จะเป็นคำถามที่ประคับประคองหรือว่าเสริมต่อการเรียนรู้นะครับให้เด็กมีแนวทางในการเรียนรู้นะครับโดยคุณครูก็จะต้องคำนึงถึงคำถามที่จะใช้ในขั้น explore ด้วยเหมือนตัวอย่างที่เห็นในหน้าจอนะครับ So what I'd like you to do, I'm not going to go through all of this, but you'll see on the next slide, the explain stage, slide 13, you'll see that there are key questions being asked here to engage the students in explaining what they've learned from the scientific investigation. So please have a look at these again, these examples that we've given you, and those will help you in terms of thinking about what you put on your slides. And the key thing that goes on the slides are questions. Questions to scaffold the students through the development of their learning, understanding, and solving the problem as they progress through the learning episode. ครับเพราะฉะนั้นนะครับอาจารย์จะไม่ขอลงรายละเอียดในทุกหน้าทุกขั้นนะครับแต่อยากให้ครูลองกลับไปดูตัวอย่างนะครับที่ทางคุณมงคลเนาะน่าแชร์ให้อยู่แล้วนะครับคุณครูในไลน์เนาะในระบบเทรนฟิกก็ตามนะครับคุณครูจะมีตัวอย่างของหน่วยการเรียนรู้นะครับแบบหมดแล้วนะครับทั้ง27หน่วยนะครับซึ่งคุณครูสามารถลองเข้าไปดูนะครับอย่างตัวอย่างนี้คือเรื่องของรีสอร์ทดีไซน์เนี่ยคุณครูลองดูว่าในแต่ละขั้นมันมีคำถามหลักๆอะไรบ้างนะครับที่ตัวอย่างเขาให้นะครับแล้วมันมีวิธีการใช้ยังไงนะครับซึ่งคุณครูสามารถเรียนรู้นะครับได้จากตัวหน่วยการเรียนรู้ตัวอย่างเหล่านั้นได้นะครับ And I think I'll just quickly show another example, but I'm not going to go into detail of for grade 4 teachers that if we put up the episode 4 from Mini Chili Garden Church Eye. ครับผมต่อมาก็จะขออนุญาตลองยกตัวอย่างของระดับประถมบ้างนะครับเดี๋ยวคุณครูประถมบอกว่าไม่เห็นมีพูดถึงประถมเลย ก็เดี๋ยวยกตัวอย่างของประถมนะครับซึ่งอาจารย์มาร์คเค
เคยใช้นะครับแนะนำคุณครูมาบ้างแล้วนะครับของเรื่องของระบบพืชระบบของพืชนะครับ Okay, and so what you can again see here, I'm not going to go through it all, but once again doing exactly the same thing, but for grade 4 students. So the introduction of the context and the problem here is done in a very simple way, once again by a character. You know, this is the gardener, the school gardener who the students are helping. And so the context again is picked up, the problem is introduced to the students in the form of question. And again, you'll see on the slides that all we're doing here is mainly asking questions to scaffold the students through this learning experience. So as Churchai just moves through the slides, you'll see that every slide has questions and maybe occasionally short instructions. So I think, you know, again, we've got an example which is exemplifying what should go on the PowerPoint slides, mainly questions, okay, to help the students at each of the stages as they progress from engage to explore, explain, elaborate, and evaluate. ครับเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่คุณครูประถมนะครับสามารถลองกลับไปเขาเรียกว่าอ้างอิงหรือว่าทบทวนได้นะครับคุณครูก็จะเห็นว่าโครงหรือวิธีการส่วนใหญ่ไม่แตกต่างจากของมัธยมต้นหรือว่าม.1 ม.2 ม.3 เลยนะครับก็คือยังมี5ขั้นเหมือนกันนะครับและส่วนใหญ่ในแต่ละหน้าของสไลด์ก็จะเป็นคำถามที่ดึงความสนใจหรือว่าเป็นคำถามหลักๆนะครับที่จะชวนให้เด็กได้คิดนะครับแล้วก็จะไม่มีรายละเอียดเยอะนะครับแต่จะเป็นคำถามแล้วก็มีข้อแนะนำบ้างนะครับซึ่งคุณครูลองสามารถกลับไปดูหรือว่าทบทวนนะครับเรื่องของสวนพริกขี้หนูใช่ไหมครับซึ่งตัวละครในนี้ก็คือเป็นเหมือนคนสวนหรือว่าเป็นพานโรงใช่ไหมครับที่ดูแลสวนของโรงเรียนนะครับก็มีคอนเท็กซ์มีปัญหาที่มาให้นักเรียนช่วยแก้นะครับอันนี้ก็คุณครูลองเข้าไปดูตัวอย่างได้นะครับจากตัวอย่างเรื่องของสวนพริกขี้หนูนะครับ And what you'll also develop will be the activity sheets to help the students engage in the activities, normally at the explore stage and maybe also at the elaborate stage. So you will only normally be developing activity sheets for those two stages in the 5E process. So I'd suggest maybe putting up just one example, Churchite. So if you put up Resort Design Episode 3 student sheet, we can see just an example of a student sheet here, which is introducing the students to thinking about solar water or solar heaters. Oh no, episode 3, sorry, Churchai. Yeah, sorry about that. Episode, oh, you mean for Resort Design Episode 3, yeah. Oh, I copy episode 2. Yeah, sorry. Oh, well, not to worry, Churchai. Put up episode 2, that's fine. Okay. And once again, what you can see on the activity sheet is the way it's structured is it takes the student step by step through the activity. And in this case, it's done through questions. This is taking the students through the scientific investigation process. And you've seen similar activity sheets before when we've looked at scientific investigation. So the structure of your activity sheet should take the students step by step through the activity. It might be through instructions so that they can carry it out, and then it'll be through questions to help them develop their explanations, their ideas, so that they're developing their knowledge and understanding as part of this inquiry-based approach at the explore stage
or also at the elaborate stage when they will also be solving the problem. So the questions used there will be engaging the students in solving the problem. So structure your activity sheet so that the students go through the activity in a logical way. They progress through in terms of what they're doing and what they're thinking. So it's instruction and questions, or maybe just questions all the way through, as this example shows. ครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่คุณครูมอง 5E หลักๆนะครับเวลาที่จะนึกถึงพวกใบงานนะครับใบกิจกรรมนะครับคุณครูสามารถโฟกัสไปที่ช่วงขั้นที่2อย่างเช่นขั้นของการ exploration ใช่ไหมครับคุณครูอาจจะต้องเตรียมหรือมีใบงานให้เด็กได้เป็นแนวทางในการดำเนินกิจกรรมนะครับหรือแม้แต่ขั้นของการ elaboration ขั้นขยายความรู้นะครับอย่างตัวอย่างที่ครูเห็นในหน้าจอก็คือขั้น exploration อันนี้คือตัวอย่างของเอพิโซด2แผนการจัดการเรียนรู้ที่2เรื่องการออกแบบรีสอร์ทนะครับซึ่งคุณครูจะเห็นว่าในขั้นของ exploration นะครับกระบวนการหรือวิธีการที่เด็กใช้ก็คือการสำรวจตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นคุณครูอาจจะต้องคำนึงว่ามันจะมีโครงอะไรบ้างที่เด็กจะต้องดำเนินการในขั้น exploration นะครับแล้วเราจะให้คำถามอะไรที่เป็นคำถามเพื่อให้เด็กได้ลองคิดนะครับว่าเขาจะผ่านสเต็ปแบบนี้แหละแล้วไอเดียที่เกิดขึ้นระหว่างที่เขาคิดผ่านในแต่ละขั้นเหล่านั้นเนี่ยมันก็ควรจะถูกบันทึกใช่ไหมครับหรือใส่ลงไปซึ่งถ้าครูลองดูตัวอย่างของใบกิจกรรมครูจะเห็นว่ามันจะมีโครงมีส่วนของคำถามใช่ไหมครับมีส่วนของการที่เด็กได้วางแผนนะครับมีส่วนที่เด็กได้บันทึกผลนะครับแล้วก็รวมถึงส่วนที่เด็กได้แปลผลจากสิ่งที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่ลงมือทำนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะถือว่าเป็นเทมเพลตที่จะรองรับไอเดียหรือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่เด็กไป exploration หรือแม้แต่การขยายความรู้เองก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คุณครูสามารถไปดูตัวอย่างในใบกิจกรรมที่อยู่ในแผนการจัดการเรียนรู้ตัวอย่างนะครับที่แชร์ให้ได้นะครับคุณครูจะได้เห็นไอเดียว่าถ้าเราเอาไปดีไซน์เองนะมันควรจะมีโฟลว์มีโครงประมาณนี้มีชุดของคำถามแบบนี้ด้วยนะครับซึ่งมันก็จะช่วยให้ครูเก็บข้อมูลได้ละเอียดแล้วก็ชัดเจนขึ้นจากตัวประจักษ์พยานหลักฐานการเรียนรู้นะครับ Okay, and just finally, Church, if you put up the teacher's guide for Resort Design Episode 2. So I think the key thing here, once again, is that your teacher's guide should take the teacher who you give this to, or any other teacher, step by step through the running the learning episode. Okay, and so you'll see that in this example that Church is going to put up now, that you'll see that there's an introduction to the episode, what it's about, what the students are going to be involved in doing, and then it introduces them to the objectives, some key words that are going to key terms that the students are going to be introduced to during the episode, and then you'll see it goes step by step through each stage in the learning episode. So engage, explore, explain, and it takes the teacher slide by slide through the learning experience and what they should be doing at each stage. So it's very much a step-by-step guide. And then finally, it gives guidance with regard to assessment and guidance with regard to the resources and equipment that the teacher will be using during the learning episode. เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ที่ผมเปิดอยู่นะครับคือเป็นตัวอย่างของวงเล็บคู่มือครูนะฮะคือคู่มือครูของเราเนี่ยไม่เกินประมาณ5หรือ6หน้านะครับซึ่งในส่วนของคู่มือครูนะครับก็คือเป็นการเขียนให้คุณครูท่านอื่นๆนะครับเห็นภาพรวมนะครับในช่วงของบทนำนะครับว่าอย่างเช่นแผนการจัดการรู้ที่2ก็คือรูปทรงของบ้านเนี่ยคุณครูต้องการทำอะไรให้เกิดขึ้นบ้างนะครับในแผนนี้นะครับแล้วในแผนเนี้ยมันจะมีคำศัพท์เฉพาะ
ที่ใช้ในเชิงเป็นคำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์อะไรบ้างที่เกี่ยวข้องนะครับจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับแล้วก็กิจกรรมการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นซึ่งในส่วนนี้มันก็จะโยงไปถึงตัวสไลด์ใช่ไหมครับหน้าสไลด์ที่คุณครูใช้นำเสนอนะครับซึ่งในเนี้ยก็จะมีการแนะนำด้วยว่าหน้าสไลด์หน้าหนึ่งเนี่ยมันควรโฟกัสอะไรนะครับหรืออยากจะเสนอแนะอะไรให้ผู้อ่านก็คือเป็นคุณครูด้วยกันเนี่ยเขาเห็นภาพว่าสไลด์ที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่1จนจบเนี่ยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแล้วในแต่ละขั้นของ5E นะครับจนตั้งแต่ engagement จนถึงevaluation นะครับแต่ละขั้นเนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรที่ครูควรจะให้ความสนใจนะครับใส่ใจในตัวคอนเซปต์การเรียนรู้หรือแม้แต่วิธีการสำรวจตรวจสอบหรือแนวทางการสอนที่เกิดขึ้นนะครับแล้วในส่วนท้ายก็จะมีการพูดถึงการประเมินการเรียนรู้นะครับการเตรียมความพร้อมสำหรับการนำเอาบทเรียนไปใช้นะครับแล้วก็รวมถึงอุปกรณ์ที่คุณครูจะสามารถใช้ได้ด้วยในแผนนี้นะครับซึ่งคุณครูก็จะพอมองเห็นภาพใช่ไหมครับว่าคู่มือครูของเราเนี่ยก็คือเหมือนคล้ายๆรายละเอียดนะครับที่จะบอกกับเพื่อนครูว่าในแผนของเราเนี่ยในหน่วยของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับที่คุณครูควรตระหนักเวลาเอาไปใช้นั่นเองครับ So remember, we write the teacher's guide when everything is perfect. When our PowerPoints are perfect, activity sheets are perfect, then we write the teacher's guide, okay? If you do it before, it means when you change things in the activity sheets or the PowerPoints, you're going to have to change the teacher's guide every time. So write your teacher's guide last. ครับเพราะฉะนั้นอาจารย์มาร์กแนะนำนะครับว่าในส่วนของคู่มือครูนะครับให้เขียนเป็นอันดับสุดท้ายเลยคือไปเริ่มที่ PowerPoint ก่อนคือไปเอาไอเดียตรงนั้นก่อนนะครับเวลาที่ PowerPoint หรือว่าส่วนที่เราจะนำเสนอเด็กนิ่งนะครับค่อยกลับมาเขียนในส่วนของคู่มือครูเป็นลำดับสุดท้ายนะครับซึ่งคู่มือครูนี่แหละเหมือนที่คุณครูเห็นนะครับมันก็จะล้อไปกับ PowerPoint นะครับเพราะฉะนั้นทำ PowerPoint หรือใบกิจกรรมการเรียนรู้ให้เสร็จแล้วก็ค่อยมาเขียนแผนหรือว่าคู่มือครูนั่นเองนะครับ So please use the examples we've given you for ideas in terms of what you put on your slides, how you structure your activity sheets, and how you structure your teacher's guide. So please use those examples that we've given you to help your thinking with regard to what you need to write. ครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณครูที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับในนี้ไม่ได้เป็นการฉายของเดิมเนาะในแง่ตัวอย่างบทเรียนสำเร็จรูปแต่ว่ามันเป็น how to ครับเป็นวิธีการนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณครูอยากรู้ว่าวิธีการที่ผู้เชี่ยวชาญหรือคุณครูท่านอื่นๆเขาไปพัฒนาหน่วยการเรียนรู้หรือแผนเขามีวิธีการยังไงก็วันนี้นะครับคือสิ่งที่ทางอาจารย์ทั้ง3ท่านมาโฟกัสนะครับเพราะฉะนั้นคุณครูสามารถใช้ตัวอย่างในหน่วยการเรียนรู้นะครับเป็นวิธีการที่คุณครูจะศึกษา how to เนาะว่าเขาออกแบบจากสไลด์จาก PowerPoint จากใบกิจกรรมก่อนนะแล้วก็ค่อยมาเป็นแผนการสอนหรือว่าคู่มือครูนะครับเพราะฉะนั้นคุณครูก็จะเห็นไอเดียนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีลำดับของมันยังไงบ้างนะครับซึ่งวันนี้แหละนะครับเรามาเติมเต็มในส่วนของหน่วยการเรียนรู้นะครับ Okay, Churchai, I think rather than going through the slides for the PBL, I think I'm going to do it by showing the example. So what we're going to do now is we're going to introduce you to how we go through a similar process in terms of developing the PBL learning experience. So what I'm going to do this time, instead of going through the slides which are on the presentation, I'm going to do it by using the examples. So what I'm going to look at first is the activity sheets for the problem-based learning experience. And so what I want to do is to show this by example rather than going through the slides, Churchai. Okay. So if we put up the AgriRaft example, and I'll explain it that way. Okay. จริงๆในหน้าสไลด์นี้นะครับจะเป็นตัวอย่างของ
วิธีการเนาะในการที่อาจารย์เขาออกแบบ PBL แต่ว่าเดี๋ยวคุณครูลองไปศึกษาเองได้แต่อาจารย์เขาอยากจะหยิบตัวอย่างมาให้ดูดีกว่านะครับเพื่อจะได้เห็นภาพชัดเจนกว่านะครับเพราะฉะนั้นจะขอใช้ตัวอย่างนะครับประกอบการอธิบายสไลด์หลักแต่ว่าเพื่อจะทำให้คุณครูเห็นภาพนะครับมากขึ้นคุณครูอย่าลืมปิดไมค์นะครับผม เข้าใจว่าคุณครูอยากมีส่วนร่วมนะครับแต่อย่าลืมเผลอเปิดไมค์นะครับ Okay, so if you put up the AgriRaft example, Church, Do you I want will. open the Yeah. PowerPoint or the student? No, the student sheets. Yes, please. Yeah. Yes, please. Thank you. โอเคนะครับสมมุติว่าตอนนี้จบแล้วนะครับคุณครู 5E นะครับเรามาลองดูหน่วยการเรียนรู้แบบ PBL กันบ้างนะครับว่า PBL เนี่ยเราจะดูอะไรบ้างนะครับซึ่งอันนี้คือคู่มือนักเรียนหรือใบงานนักเรียนก็ได้นะครับนะฮะ Okay, so remember the 4 stages. The first stage, we introduce the problem and context to the students. Second stage, we develop their background knowledge and understanding to solve the problem. Stage 3, the students solve the problem, and stage 4, the students communicate their solution to the problem. ครับเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณครูจะมามองนะครับตัวกิจกรรม PBL อย่างน้อยขอให้คุณครูมีภาพความเข้าใจเกี่ยวกับ PBL 4 ขั้นตอนไว้นะครับขั้นตอนที่1ก็คือคุณครูจะแนะนำปัญหาบริบทนะครับให้กับนักเรียนอย่างไรนะครับซึ่งอันนี้คือขั้นที่1ของ PBL นะครับขั้นที่2ก็คือเด็กมีการพัฒนาความเข้าใจนะครับในตัวปัญหาหรือพัฒนาความเข้าใจในความรู้และทักษะที่เกี่ยวข้องกับปัญหานั้นอย่างไรอันนี้จะอยู่ในขั้นตอนที่2นะครับแล้วขั้นตอนที่3ก็คือเด็กลงมือแก้ปัญหานะครับแล้วก็ขั้นตอนที่4ก็คือเด็กนำเสนอแนวทางการแก้ปัญหานะครับเพราะฉะนั้นครูจะต้องมีภาพความเข้าใจของขั้นตอน PBL ประมาณ4ขั้นตอนคร่าวๆไว้นะครับแล้วลองมาดูใบกิจกรรมด้วยกันครับผม So you can see that this starts with setting the scene. So on the first sheet, the students are introduced to the problem and what they're doing and why they're doing it and why it needs solving and so on. So we set the scene here on the first activity sheet. We introduce the students just generally to the problem and the context. So through this setting the scene paragraph. ครับเพราะฉะนั้นนะครับในคู่มือนักเรียนหรือว่าสิ่งที่เด็กจะได้รับนะครับในหัวข้ออย่างเช่นเรื่องของแพร่เกษตรใช่ไหมฮะฉากแรกนะครับที่ควรจะอยู่อันดับแรกๆนะครับที่เด็กควรจะรู้ก็คือมันเป็นฉากหรือว่าเป็นฉากการเรียนรู้ที่ครูสร้างขึ้นหรือกำหนดขึ้นพูดในภาษาของนักเรียนมันอาจจะเป็นสถานการณ์นะครับเพราะฉะนั้นในสถานการณ์เนี่ยคุณครูจะต้องพูดถึงตัวปัญหาที่เด็กจะต้องเข้าไปแก้ไขใช่ไหมครับแล้วก็บทบาทที่เด็กจะได้รับนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือส่วนของสถานการณ์นะครับที่ครูสร้างหรือกำหนดขึ้นให้กับนักเรียนนะครับก็จะอยู่ส่วนลำดับแรกๆนะครับ and also the curriculum objectives and the next thing that we have on the first sheet of the activity sheets is a route through the problem-based learning experience. So the students know what they're going to be doing and what they have to, and the outcomes of each of those activities. And the reason why we use this is because the PBL runs over a number of lessons. It helps the students to really understand what's going to happen, what order of things they're going to be doing things in, and also what outcomes are expected of them at each of those stages. So I think this is really helpful for the students, and they can use it as a checklist. So as you'll see that it's done in a format so that the students can tick it when they've completed it as they progress through the PBL. So it just helps them to be able to manage, and you to be able to manage their progress through the problem-based learning experience. ครับถัดจากสถานการณ์นะครับลองลงมาที่ครูเห็นก็คือเป็นเหมือนสาระสำคัญหรือว่าองค์ความรู้ที่เด็ก
จะได้เรียนเนาะในภาษาห้องเรียนของเรานะครับแต่อันนี้ก็เขียนเพื่อให้เด็กได้เห็นกรอบคร่าวๆด้วยสิ่งที่เขาจะได้เรียนรู้นะครับถัดลงมานะครับเขาใช้เรียกว่าเป็นroot นะครับก็คือเป็นผังการเรียนรู้นะครับทำไมถึงควรมีไดอะแกรมหน้านี้นะครับเพราะว่าเมื่อเราสอน PBL ไปใช่ไหมครับแน่นอนมันไม่ใช่คาบเดียวหรือ2คาบแต่มันเกิดขึ้นหลายๆคาบนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้แหละนะครับตัวไดอะแกรมผังการเรียนรู้นี่แหละจะช่วยให้เด็กกลับมาเห็นว่าภาพรวมทั้งหมดที่เราจะเรียนรู้มันมีส่วนไหนยังไงบ้างนะครับซึ่งจะช่วยไม่ให้เขาหลงทางนะครับหรือว่าหลงทิศทางนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็จะช่วยให้ครูได้ย้ำเตือนตัวเองด้วยเหมือนกันว่าโอเคเราถึงลำดับขั้นไหนของการเรียนรู้จากผังการเรียนรู้นี้บ้างนะครับในส่วนขวามือนะครับก็จะเป็นภาระงานหรือว่าเป็น task ที่เด็กจะเอาไว้เช็คเตือนตัวเองได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณครูจะเห็นว่ามันเป็นเหมือนเช็คลิสต์นะครับที่เด็กจะได้ติ๊กว่าโอเคตอนนี้เราทำขั้นนี้แล้วนะต่อไปจะเป็นการอภิปรายกลุ่มนะต่อไปจะเป็นการสำรวจตรวจสอบนะคือเป็นเช็คลิสต์คร่าวๆให้เด็กได้ทบทวนเพื่อเห็นพัฒนาการของตนเองที่เกิดขึ้นตลอดเส้นทางการเรียนรู้ของ PBL เนี่ยครับเพราะฉะนั้นในส่วนของผังการเรียนรู้นะครับตัวเช็คลิสต์ต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่คุณครูควรใส่เข้าไปในคู่มือนักเรียนหรือว่าใบกิจกรรมของนักเรียนนะครับ And so again, part of the introduction of the problem and the context is doing it in a real way. So here what we can see is a memorandum, a letter that has been sent to the students who are working as a research team at a university, asking for their help in terms of how they can help farmers to continue to grow their crops in flooded areas of the country. โอเคนะครับส่วนที่คุณครูเห็นอยู่ในหน้าจอนี้นะครับก็คือเป็นส่วนแรกซึ่งก็คืออยู่ในขั้นที่1ก็คือขั้นการสร้างความเข้าใจในตัวปัญหานะครับซึ่งวิธีการนำเสนอปัญหาให้กับนักเรียนนะครับคุณครูอาจจะเห็นว่าอันนี้เล่นแบบจัดจริงเลยนะครับก็คือหมายถึงว่าเป็นบันทึกข้อความนะครับจากหน่วยงานราชการนะครับสมมุตินะฮะอันนี้สมมุติขึ้นแต่ว่าใช้วิธีการนำเสนอผ่านเหมือนหน่วยงานราชการต้องการความช่วยเหลือจากทีมนักวิจัยนะครับซึ่งเด็กก็คืออาจจะเป็นทีมนักวิจัยที่ทำการลงมือแก้ปัญหานะครับช่วยหาทางที่จะช่วยเหลือเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมนะครับให้สามารถทำการเกษตรได้นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนนั่นแหละเป็นทีมวิจัยนะครับที่จะเป็นคนช่วยนะครับภาครัฐหรือว่าจังหวัดสุพรรณนะครับในเรื่องนะครับเป็นตัวบอกนะครับว่าจะแก้ปัญหานี้อย่างไรนะครับโดยทำงานเป็นทีมวิจัยนะครับอันนี้ก็คือวิธีการนำเสนอปัญหาให้กับนักเรียนนะครับในขั้นที่1 So I think it's really important that we really introduce things in a real way to the students, real problem, and a real context through maybe a memo or an email or and attachments, to really engage the students in solving a problem in the way it would be solved in the real world. ครับเพราะฉะนั้นในการนำเสนอนะครับก็ควรจะเน้นเหตุการณ์จริงนะครับที่อยู่ในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็แนะนำถึงบริบทหรือว่าปัญหาที่นักเรียนต้องการแก้ไขจริงๆในเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้แหละคือส่วนที่ครูจะต้องคำนึงถึงนะครับเวลาออกแบบ and then the students move on to start to understand the problem that they're having to solve. So the next stage, what we're doing at stage 2, the first thing that we do is help the students to develop a deeper understanding of the problem, and that's what we're doing at this stage. ครับเพราะฉะนั้นเอกสารที่ครูเห็นส่วนนี้นะครับก็ถ้าเทียบก็คือเด็กกำลังหลังจากที่รู้แล้วว่าปัญหาคืออะไรใช่ไหมครับบทบาทเขามีอะไรบ้างก็นำมาสู่ขั้นของการทำความเข้าใจในตัวปัญหาซึ่งก็คือขั้นที่2ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเอกสารตัวนี้นะครับเด็กก็สามารถใช้เพื่อทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับในส่วนของปัญหาที่เขาจะแก้ไขก็ได้นะครับนั่นก็คือในรูปแบบของตัวแพหรือว่าตัวฟาร์มลอยน้ำคือมันอาจจะมีหลากหลายแต่ว่า
อันนี้คือเอกสารที่จะประกอบการทำความเข้าใจสำหรับเด็กในขั้นตอนที่2นี้นะครับ And then what we do also at stage 2 is we develop the students' knowledge and understanding through inquiry to be able to then solve the problem. And so what you can see here are activity sheets which are being used as part of a jigsaw activity for different experts to develop expertise in different aspects to the problem, whether it would be about the buoyancy and floating of a raft, the growth of plants and growth media for plants, and also what else was it? Possible pollution caused as a result of plants growing in the water. So students are in this engaged in activities which are inquiry based and which develop their knowledge and understanding to then be able to solve the problem. So here you have the activity sheets which are developing their background knowledge and understanding. ครับเพราะฉะนั้นนะครับนอกจากตัวปัญหาที่เด็กทำความเข้าใจแล้วนะครับก็ยังนำมาสู่องค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับอย่างตัวอย่างนี้คุณครูปิดไมค์ด้วยนะครับผมครับอย่างตัวอย่างในนี้นะครับก็จะมีองค์ความรู้หลักๆที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นเรื่องของว่าอะไรนะครับพืชเจริญเติบโตได้อย่างไรนะครับแล้วน้ำคุณภาพของน้ำดูจากอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็วัตถุลอยน้ำได้อย่างไรนะครับซึ่งอันนี้เป็นองค์ความรู้พื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เด็กจะไปแก้ปัญหานะครับเพราะฉะนั้นบทบาทที่คุณครูใช้หรือว่าเทคนิคที่คุณครูใช้ในนี้ก็คือใช้เทคนิคจิ๊กซอว์นะครับก็คือแบ่งเป็นกลุ่มผู้เชี่ยวชาญนะครับเป็นกลุ่มบ้านนะครับก็คือเด็กออกไปเป็นเอ็กซ์เพรสในองค์ความรู้ของตนเองในหัวข้อต่างๆนะครับแล้วก็กลับมาแลกเปลี่ยนกับกลุ่มบ้านนะครับซึ่งอันนี้คือเป็นเทคนิควิธีการจัดการเรียนรู้ของคุณครูแต่ว่าในแต่ละกลุ่มผู้เชี่ยวชาญนั้นเนี่ยคุณครูก็จะต้องมีองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องเอาไว้ให้เด็กทำการเรียนรู้นะครับผ่านตัวเทคนิคจิ๊กซอว์นะครับ Okay, so if we go back, Church, if we scroll up, sorry, please keep that up on the screen. Just scroll up. Yeah, thank you very much. Just scroll. That's it. Yeah, keep going. And then keep going. Keep going. Okay, and stop. There we are. And now, of course, at stage 3, we now want the students to solve the problem. And so what this activity sheet here is doing, it's scaffolding that problem-solving process, and also it's outlining the stage 4, which is what the students should be doing in terms of communicating their solution. So what the students are going to do to solve the problem is to develop their designs, test their designs based on the evidence that they've collected from doing their scientific investigations. And then once they have their final designs, they're going to be communicating it through a proposal to the research group for funds to take their development of their designs further. ครับเพราะฉะนั้นนะครับในหน้านี้นะครับก็จะเป็นหน้าที่แนะนำนักเรียนไปสู่สเต็ปที่3ก็คือขั้นของการลงมือแก้ปัญหาไกลๆนะครับอันนี้แต่ว่าใช้เป็นบริบทของการนำเสนอโครงการเนาะเป็นเหมือนกรมวิชาการเกษตรนะครับบอกว่าโอเคอยากได้ผลงานวิจัยหรือผลการศึกษาเกี่ยวกับตัวปัญหาน้ำท่วมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นเหมือนไกด์ไกลๆนะครับว่าเด็กจะมีวิธีการศึกษาหรือดำเนินการยังไงบ้างนะครับในขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับแล้วก็เป็นการบอกถึงส่วนที่4นะครับซึ่งก็คือการนำเสนอนะครับซึ่งในการนำเสนอเนี่ยเด็กจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างประกอบการนำเสนอนะครับในส่วนนี้ก็จะเหมือนบอกคร่าวๆด้วยว่าตอนที่เด็กนำเสนอเนี่ยจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับซึ่งอันนี้ได้พูดถึงนะครับขั้นตอนที่4ไป
โดยอัตโนมัตินะครับใน PBL นะครับ So the activity sheet scaffold the students through the problem-based learning experience, from introducing the problem and context to developing their understanding of the problem, developing their background knowledge understanding to solve the problem, and that in this case also involved them in scientific investigations, and then it involves them in solving the problem and then communicating it. And it does that, it scaffolds the students through those processes. And once again, the key is key questions that are asked to develop the students' thinking and to scaffold that problem solving and communication. ครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณครูก็จะมีภาพของการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน PBL 4 ขั้นตอนนะครับเป็นฉากหลักเนาะเป็นความเข้าใจเป็นโฟลว์คร่าวๆนะครับแล้วพอคุณครูจะจัดพัฒนาเอกสารหรือการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องครูก็ใช้ลำดับขั้นตรงนั้นเป็นไกด์นำทางนะครับที่ครูลองออกแบบนะครับซึ่งอย่างตัวอย่างเรื่องของแพรเกษตรนะครับในกิจกรรมการรู้ของนักเรียนเนี่ยก็จะเป็นเอกสารประกอบที่เด็กจะเกิดขึ้นในแต่ละขั้นตอนของ PBL นะครับเพราะฉะนั้นครูสามารถลองนึกถึงตัวอย่างเหล่านี้นะครับประกอบเวลาที่ครูไปดีไซน์นะครับเอกสารการเรียนรู้ของนักเรียนนะครับหรือวิธีการแนะนำปัญหานะครับองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องนะครับหรือทักษะที่เกี่ยวข้องที่เด็กจะต้องใช้ในการแก้ปัญหานั้นนะครับแล้วก็นำมาสู่ขั้นตอนของการลงมือแก้ปัญหาแล้วก็นำเสนอนะครับซึ่งมันควรจะสื่อสารหรือถูกบอกกล่าวให้กับนักเรียนได้เห็นภาพรวมทั้งหมดนี้โดยคร่าวๆนะครับ And once again, I'd suggest that you please look at all the examples that we've given you, including the resort design example, which has also been put in this PBL format as well. So please look at the examples to get ideas in terms of the structuring of your activity sheets, the structuring of your memos or emails or whatever for introducing the problem, etc. ครับเพราะฉะนั้นนะครับอาจารย์มาร์คทวนอีกครั้งหนึ่งครั้งก่อนที่อาจารย์พูดถึงตัว 5E นะครับครูสามารถใช้ตัวอย่างเรื่องของการออกแบบรีสอร์ทที่พักเป็นตัวอย่างได้นะครับซึ่งมันก็จะมีสไลด์ใช่ไหมครับมีโฟลว์ของวงจร 5E ครับให้ครูดำเนินเรื่องนะครับไปตลอดการจัดการเรียนรู้นะครับหรือถ้าครูจะใช้รูปแบบ PBL แบบนี้นะครับคุณครูก็อาจจะมีภาพของ PBL 4 ขั้นตอนเป็นลำดับคร่าวๆนะครับแล้วก็พัฒนาตัวเอกสารประกอบนะครับวิธีการนำเสนอปัญหาให้กับนักเรียนเหมือนตัวอย่างที่กำลังฉายอยู่นี้ก็ได้นะครับซึ่งอันนี้จะไม่ค่อนข้างเขาเรียกว่าครับไม่มีขั้นตอนหลักๆแบบ 5E ให้เห็นแต่ว่าคุณครูสามารถใช้โครงคร่าวๆของ PBL 4 ขั้นตอนในการเดินเรื่องได้นะครับหรือแม้แต่คุณครูจะใช้ 5E ก็ตามก็ยังมีการเขาเรียกว่า flow ของตัว problem based learning ด้วยเหมือนกันนะครับในเอพิโซดต่างๆของเรื่องการออกแบบรีสอร์ทนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับผมครูฮะ So I'm now going to pass over to Ed, who's going to lead the next part of the webinar. So I pass over to Ed and John. Okay, Mark, thank you so much. We would like to take a break so it can get 5 minutes. But if anyone has questions for Mark, please write them in the chat. And Mark, can you stick around for a few more minutes? They have questions. Okay, sure. Thank you. ดีเลยครับมาถึงกันเดี๋ยวขอเบรกสัก5 นาทีนะครับผมผู้พูดก็อยากเข้าห้องน้ำด้วยนะฮะก็เพราะฉะนั้นระหว่างทางนะครับถ้าคุณครูมีคำถามอยากถามอาจารย์มาร์คนะครับถามผ่านแชทในนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรากลับมาตอบคำถามกันนะฮะเพราะฉะนั้นพักเบรกประมาณ5 นาทีนะครับซึ่งก็เจอกันอีกทีคือ10 โมงนะครับ Yeah, 6 so minutes something like that. Okay, ครับ So they can write anything in. ได้ครับคุณครูเขียนเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับผมในแชทนะครับถ้ามีคำถามนะฮะเพราะฉะนั้นพักเบรกนะครับผมเจอกันอีกที10 โมงครับ Yes, you can. No, I just wanted to thank Mark and then he'll stick around for a little while to answer any questions if they have them in the chat. I don't see any yet.
I don't know if that's a good sign or a bad sign when they don't have questions. Maybe 3 minutes after this Okay, yes, we'll take a short break. yeah 5 นาที 10 โมง How are you feeling, Mark? Oh, okay, thanks. Better? Better? Okay. Yeah, I still got the headache and yeah, I'm hot. Need to rest if you can. okay I got like the Kazakhstan reporting event all day. Yeah, you have another workshop. Yes, all day today. Yeah. Fine. wow Yeah. Well, that's gonna really matter. yesterday we That's just gonna be had a different. work That's gonna be. When the night has gone and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. Oh, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand by me. Stand by me. If the sky that we look upon should tumble and fall, all the mountain should crumble to the sea. I won't cry, no, I won't shed a tear. Just as long as you stand by me. And darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Stand by me.
it's me you need to show. How deep is your love? How deep is your love? I really need to learn. 'Cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you and me. La la di da, la la di da. แป๊บนึงนะครับแล้วมีปัญหากับคอมพิวเตอร์ And you may not think that I care for you when you know down inside that I really do. And it's me you need to show. How deep is your love? How deep is your love? I need to know. I really need to learn. 'Cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. Sunday morning rain is falling. Still some covers share some skin. Cross the shoulder as in moments unforgettable. You twist to fit the more where I'm in. But then just gets so crazy living. Life gets hard to do. And I would rather hit the road, get up and go if I knew that someday it would lead me back to you. That someday it would lead me back to you. That may be all I need. And darkness is all I see. Yes. He said Yeah. that to you. I'm sorry I went to โอเคครับอาจารย์เอ You bring up the slides. อ๋อ And did you have any questions for Mark? no question for Mark for now. So which page you are going to Up in the PowerPoint presentation. effective The slide 26. uh, Did you get- what title or screen? I may have different number of okay. Easy. No, activity. Okay. On PowerPoint. 27. Use it. Oh, okay. Yes. Are you ready to begin? Yes. Oh, but Hello, everyone. Sawadee krap. Kun Ed. Come from Utah. I want to begin by thanking Churchai and Monkun. I'm glad to be back in Krungtep. By my house, it snowed yesterday, so Thailand run. So job. So you just mentioned about the emeritus professor. Right. ครับก็
ก็แสดงความยินดีกับทางอาจารย์เอสด้วยนะครับอาจารย์เพิ่งได้เป็น Emeritus Professor ก็คือศาสตราจารย์เกียรติคุณใช่ไหมที่ยูทาห์นะครับที่มหาวิทยาลัยยูทาห์นะครับก็ติดโควิดอาจารย์เลยไม่ได้โปรโมทแต่ว่าตอนนี้โอเคแล้วนะครับก็อาจารย์ดีใจนะครับที่ได้มาที่เมืองไทยนะครับเพราะว่าเป็นหน้าร้อนใช่ไหมครับร้อนของเขานะครับแต่หนาวของเรา ก็บรรยากาศกำลังดีนะครับผม And at my university, I prepare teachers in technology and engineering education. ครับโดยแบ็กกราวด์อาจารย์ก็อยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับก็ช่วยนักศึกษาทางด้านวิศวะนะครับแล้วก็เทคโนโลยีครับ And as we start to talk about developing PowerPoint presentations, I just want to give you my 5 guidelines that I would give my students. ครับก็อาจารย์จะพูดถึงว่าตอนนี้ครูเตรียม PowerPoint เนี่ยควรจะยึดหลักอะไรบ้างนะครับซึ่งอาจารย์ก็มีหลักอยู่ประมาณคร่าวๆนะครับที่ใช้แนะนำนักศึกษาของอาจารย์ด้วยนะครับ My guidelines would be at least 20 points and never more than 3 colors. ครับก็พยายามไม่ให้เกิน3สีนะครับใน PowerPoint นะครับ Okay. Song, I like to keep it to 8 lines or shorter. If it's more than 8 lines, I would go to another slide. ครับแล้วก็แบบเขาเรียกว่าประโยคไม่ยาวเกินนะครับแล้วก็พยายามให้มันแบบสั้นกระชับนะ I always like to use bullets. Use bullets. โอเคครับแล้วอันที่4ก็คือใช้บุลเลตเขาเรียกว่าจุดใช่ไหมครับคือใส่บุลเลตเข้าไปเพื่อให้เห็นไอเดียชัดเจน When I develop PowerPoint, my own PowerPoint, I like to develop a picture with a concept. ครับเพราะฉะนั้นอีกไอเดียหนึ่งก็คือเวลาทำ PowerPoint ก็จะเอารูปภาพนะครับที่เชื่อมกับคอนเซ็ปต์ที่กำลังจะสื่อสารกันด้วยนะครับ And whenever I can, I like to have maybe 1 or 2 video in PowerPoint. อาจจะใส่วิดีโอประกอบใน PowerPoint นั้นด้วยนะครับสัก1 หรือ 2 วิดีโอตัวอย่าง It helps to engage Dick. ครับซึ่งจะดึงดูดความสนใจของผู้เรียนนะครับได้ดีอันนี้อาจจะเป็นตัวอย่างที่ผมใช้สำหรับแปลแล้วก็อาจจะไม่ได้คำนึงถึงความสวยงามเท่าไหร่นะครับคือขอไปด้วยนะครับ Okay, Cup? โอเค Your presentation here, your title slide. รู้สึกติดอย่างพิเศษเลยเพราะฉะนั้นนะครับก็ในสไลด์นะครับก็ควรจะเป็นเขาเรียกว่าหน้าแรกๆก็ควรจะเป็นชื่อหัวข้อนะครับที่จะนำเสนอนะครับซึ่งส่วนนี้นะครับก็ควรอาจจะใช้ภาพนะครับที่ดึงดูดสายตาแล้วก็สื่อนะครับชัดกับตัวหัวข้อที่จะนำเสนอนะครับขออภัยพอดีผมพิมพ์ไปแล้วมันไม่เซฟให้ระหว่างทางมันเลยกลับมาไม่ได้ เดี๋ยวส่งที่ส่งผลให้ The idea is that it's clear and concise. ครับเพราะฉะนั้นไอเดียก็คือว่าขอให้ชัดเจนนะครับแล้วก็กระชับนะครับ Objectives, next one. Tamahai, why are you doing the presentation? You'll give your learning outcomes or learning objectives. A bulleted list. I like this slide here. ครับเพราะฉะนั้นเวลามาสู่หน้าถัดไปนะครับก็มักจะเป็นการพูดถึงจุดประสงค์การเรียนรู้เนาะถ้าเป็นในห้องเรียนนะครับแล้วก็อาจจะมี bullet point เหมือนที่คุณครูเห็นด้านล่างในหน้าจอนะครับก็บอกว่าโอเคมีข้อไหนบ้างนะครับ So you do your presentation. You do your title slide. You do your objectives, and then you give a brief, which tells about what's going to happen. ครับเพราะฉะนั้น2หน้าผ่านไปแล้วใช่ไหมครับมีหน้าหัวข้อนะครับมีหน้าชี้แจงวัตถุประสงค์แล้วก็มีหน้าของบทนำนะครับซึ่งในบทนำเนี้ยก็จะเป็นการบอกว่าคุณจะทำอะไรบ้างนะครับในบทเรียนนี้นะครับ Again, a brief is 1 or 2 slides that tell what they're going to do and why. ครับเพราะฉะนั้นหลักที่ใช้ในการเขียนบทนำก็จะมีอยู่2อันนะครับก็คือมี what กับ why คือมีสโคปอะไรบ้างที่จะให้ทำนะครับแล้วจะทำยังไงก็คือ how หรือ why นั่นเองนะครับ Again, on your brief, I want to remind all of you that
you do have an example, and for all of this, so you know, refer back to the example. It would be helpful in your presentation if you show some type of a flow chart, how students will meet the brief, what they will do, a chart on how they will meet it. ครับซึ่งในหน้าถัดมานะครับเขาเรียกว่าเป็นเหมือนsuccess route คืออาจจะมีหลายคำนะครับหรือบางครั้งเราอาจจะใช้เรียกว่าเป็น flow chart นะครับหรือว่า diagram เพื่อให้เห็นความเป็นมาเป็นไปของสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตัว diagram นะครับก็จะช่วยคุณครูในการเขาเรียกว่าเห็นภาพรวมที่จะเกิดขึ้นได้ชัดเจน So the brief sets the context and you show how students will meet it. ครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาจัดเขาเรียกว่าใส่บริบทใช่ไหมครับแล้วเด็กจะได้ดำเนินการอะไรบ้างนะครับที่เกิดขึ้น The next slide, you'll talk about the key events. This helps develop the background knowledge and understanding. ครับเพราะฉะนั้นในขั้นตอนของการพัฒนาความรู้ความเข้าใจที่มีต่อปัญหานะครับตอนที่คุณครูทำ PowerPoint เนี่ยครูอาจจะนึกถึงว่ามันจะมีลำดับขั้นตอนหรือการดำเนินการหลักๆที่เป็นอีเวนต์หลักๆอะไรบ้างซึ่งคุณครูอาจจะคำนึงตรงนั้นเป็นตัวเริ่มนะครับ Again, this key events we'll talk about understanding and the knowledge, understanding and skills to solve the problem needed. So the key events will develop an understanding of the knowledge problem and developing knowledge, understanding and skills to solve the problem. ครับเพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของการพัฒนาความเข้าใจในตัวปัญหาหรือพัฒนาความรู้นะครับคุณครูอาจจะนึกถึงเหตุการณ์หลักๆหรือการดำเนินการหลักๆที่เด็กจะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็พยายามใส่ตัวเขาเรียกว่าครับความรู้หรือความเข้าใจที่จะเกิดขึ้นให้กับนักเรียนนะครับ Again, also key events may ask questions, key questions to make students think about how they're going to solve. No, not so. Okay. ครับเพราะฉะนั้นนะครับตอนที่ครูพัฒนานะครับตัวสไลด์เนี่ยอย่าลืมนะครับเหมือนที่ทางอาจารย์มาพูดถึงก็คือใส่ชุดของคำถามซึ่งอาจารย์เอกก็ย้ำว่าการใช้คำถามก็จะเป็นส่วนที่สำคัญนะครับโอเค Solving the problem. ขั้นถัดมานะครับก็คือขั้นของการลงมือแก้ปัญหานะครับ In your presentation, use questions. ครับเพราะฉะนั้นใน PowerPoint นะครับจะต้องใช้คำถามประกอบนะครับ Remind students of the problems they have to solve. ครับพยายามเขาเรียกว่าเน้นย้ำกับนักเรียนว่ามีปัญหาอะไรที่นักเรียนจะต้องลงมือแก้ไขในขั้นตอนนี้นะครับ And you facilitate or help the students through the process of solving the problem. ครับแล้วก็ในส่วนนี้บทบาทของครูก็คือจะ facilitate นะครับหรือว่านำหรือว่าอำนวยให้นักเรียนเกิดกระบวนการแก้ปัญหาด้วยนักเรียนเองนะครับ Also encourage the students to test their solutions. ครับแล้วก็พยายามเสริมแรงนะครับหรือส่งเสริมให้นักเรียนได้ลองลงมือแก้ปัญหานะครับด้วยตัวของนักเรียนเอง And finally, as they solve the problem, have them critically reflect. Look at what they have done. ครับเพราะฉะนั้นตอนที่เด็กแก้ปัญหาแล้วครูก็อย่าลืมให้เด็กได้สะท้อนคิดด้วยนะครับหรือว่า reflect ว่าโอเคมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับในการแก้ปัญหา Okay. ครับ In your slide presentation, you want to talk about communicating the solution. One slide. ครับเพราะฉะนั้นตอนที่เด็กมาสู่ขั้นตอนของการนำเสนอแนวทางการแก้ปัญหานะครับเวลาที่คุณครูจะแนะนำว่าเด็กจะต้องนำเสนอยังไงคุณครูอาจจะมี1หน้านะครับที่เป็นการบอกว่าโอเคอันนี้แหละคือวิธีการนำเสนอหรือรูปแบบการนำเสนอที่คุณครูจะแนะนำกับนักเรียนนะครับ Success criteria. Success is about doing a good job about achieving the goal. Success. ครับคำภาษาไทยของเราถ้าแปลว่าเป็นเกณฑ์ของความสำเร็จครูอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับ
แต่พอบอกว่าเป็นเกณฑ์การให้คะแนนมันจะนึกภาพออกแต่ว่าอยากให้คุณครูเห็นภาพว่าเกณฑ์หรือว่ารูบริกที่จะใช้เนี่ยมันควรเป็นตัวบอกกับนักเรียนว่าเฮ้ถ้าอยากประสบความสำเร็จหรือไปถึงจุดสูงสุดของการเรียนรู้หรือการทำงานเนี่ยนะครับมันควรจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างซึ่งมันก็ควรจะเกิดขึ้นในเกณฑ์นะครับการให้คะแนนซึ่งเด็กก็จะได้เห็นภาพด้วยว่าอ๋ออันนี้คือถ้าฉันทำอันนี้ครบฉันก็จะประสบความสำเร็จนะครับ Success criteria. Just on success criteria deals with judgment criteria that you will use to judge students. ครับเพราะฉะนั้นพอพูดถึงเกณฑ์การให้คะแนนนะครับก็จะเป็นเกณฑ์ที่คุณครูใช้ในการตัดสินคุณภาพผลงานของนักเรียนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะมีเกณฑ์นะครับ Here are some examples of success criteria. ครับอันนี้เป็นตัวอย่างของเกณฑ์การให้คะแนนนะครับคือภาษาเราคือให้คะแนนเนาะแต่ว่าพอไปอ่านรูบริกเราจะเห็นว่าอ๋ออันนี้คือถ้าอยากทำให้ประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็มีองค์ประกอบหรือมีเกณฑ์เหล่านี้อยู่นะ I will just do one example here, like design a system for separating metallic objects from a pile of rubbish. That is the learning objective. And then you could assessment criteria. This one example assign points. System has been tested and shown to work. I'm not going to read them all, but this is an example of objective and criteria. Yeah, and the point system would be up to the teacher to develop and to share that with the students ahead of time. It's really important for students to know what the criteria are and how they will be assessed on each one. ครับเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้คือตัวอย่างเกณฑ์การให้คะแนนนะครับที่คุณครูจะเห็นครับเช่นอาจารย์เอพูดถึงว่าสมมุติจุดประสงค์การเรียนรู้คือให้ออกแบบระบบแยกวัตถุที่เป็นโลหะออกจากกองขยะใช่ไหมครับพอมาดูเกณฑ์มันมีอะไรบ้างครับเหมือนตัวอย่างที่ครูเห็นเลยนะครับมีการทดสอบระบบนะครับมีการออกแบบระบบนะครับว่าชัดเจนพอไหมที่คนอื่นจะเอาไปสร้างต่อได้นะครับหรือแสดงให้ถึงการประยุกต์ใช้ความรู้ในการออกแบบนะครับซึ่งอันนี้แหละคือเกณฑ์ในการให้คะแนนแต่อาจารย์จรนะครับเสนอว่าอยากให้คุณครูพูดถึงเกณฑ์การให้คะแนนกับนักเรียนก่อนนะครับก่อนที่เด็กจะเริ่มลงมือทำงานเพราะว่าเขาจะได้เห็นเป็นแนวทางว่าอ๋ออันนี้มันต้องคำนึงถึงองค์ประกอบเหล่านี้ด้วย This is very important. I found students want to know how they will be judged or graded. ใช่ครับมันสำคัญครับเพราะว่าเด็กเขาก็คงสงสัยใช่ไหมครับว่าเอ๊ะแล้วคุณครูจะให้คะแนนผมยังไงดูจากอะไรเหรอนะครับซึ่งเกณฑ์เหล่านี้ก็จะช่วยได้ In America, students go on the computer every day to check their scores. ครับเพราะฉะนั้นนะครับอาจารย์บอกว่าที่อเมริกานะครับเด็กนักเรียนหรือนักศึกษาเนี่ยเขาก็จะแชทถามอยู่ตลอดเลยว่าคะแนนผมเป็นไงบ้างตอนนี้แบบมีอะไรตกหล่นหรือเปล่าก็จะแบบเขาเรียกว่าคำนึงถึงประเด็นนี้อยู่ตลอดเลย And again, I want to remind what John said about the point system. You can use your own, make up your own point system. ครับเพราะฉะนั้นคุณครูนะครับสามารถสร้างระบบการให้คะแนนหรือเกณฑ์การให้คะแนนด้วยตนเองได้ Okay. Evaluation, one slide. Use questions to engage teams in evaluating their solutions to the problem. You may also use questions to engage them in reflecting on how well they worked in teams. ครับเพราะฉะนั้นพอพูดถึงการประเมินนะครับคุณครูอาจจะใช้หนึ่งหน้าสไลด์นะครับในการบอกว่าคุณครูจะใช้คำถามอะไรบ้างเพื่อให้ทีมเขาประเมินการเรียนรู้ของทีมเขาเองนะครับหรือคำถามอะไรบ้างที่ช่วยให้เขาสะท้อนคิดกับตนเองว่าการทำงานของทีมเขามีประสิทธิภาพอย่างไรนะครับ And you will notice that we emphasize questions a lot. We do that a lot because questions are so important in using inquiry. In fact, they're essential that you have to use them to be effective using inquiry. ครับคุณครูจะเห็นใช่ไหมครับว่าเราพยายามไฮไลท์สีเหลืองซึ่งก็คือการใช้คำถามตลอดนะครับอาจารย์จรพูดถึงว่าทุกกระบวนการประเมินนะครับก็จะเป็นการใช้คำถามนะครับซึ่งเขาก็จะได้สะท้อนการประเมินของตนเองด้วยนะครับ So here, these next slides just are some teachers' guidance to help guide the teacher. Could be curriculum links, a route through the problem
based learning, a flow chart showing how it will be done, and introduction. So this is guidance for the teacher now with maybe some curriculum links. I like to always use curriculum links, a good flow chart of how it will progress, and an introduction. ครับซึ่งในคู่มือครูนะครับคือเวอร์ชันที่ครูจะเขียนอธิบายกับเพื่อนครูเนี่ยมันควรจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับซึ่งอาจารย์ได้พูดถึงว่าในส่วนนั้นเนี่ยมันต้องเชื่อมโยงกับเนื้อหาในหลักสูตรด้วยก็คือกรณีที่เราอิงกับตัวหลักสูตรใช่ไหมก็ควรจะบอกด้วยว่าไอ้ตัวกิจกรรมการเรียนรู้เนี้ยมันเชื่อมโยงกับเนื้อหาอะไรในหลักสูตรนะครับแล้วก็อันที่สองก็คือไอ้ตัว flow chart หรือว่าผังการเรียนรู้ใช่ไหมครับซึ่งในตัวอย่างนี้ใช้ของกรณี PBL ที่ใช้ตัว diagram นะครับแล้วก็มีบทนำนะครับ Running the problem-based learning, an introduction, advice to the teacher how to introduce the brief to the students, including which resources to use, and slides to show from the presentation. ครับในส่วนของเวลาที่คุณครูจะไปแนะนำตัวบทนำนะครับในส่วนนี้คุณครูก็ควรจะให้วิธีการหรือแนะนำภาพรวมนะครับรวมถึงตัวทรัพยากรการเรียนรู้พวกเอกสารนะครับใบกิจกรรมต่างๆที่ต้องใช้ประกอบนะครับให้กับนักเรียนคุณครูก็ควรจะเขียนหรือว่าแนะนำตรงส่วนนี้ไปด้วยนะครับ Again, the text should be written as advice to the teacher to tell them what to do rather than give descriptions of what might happen. So you're telling the advice to the teacher of what to do. เพราะฉะนั้นลักษณะการเขียนให้เพื่อนครูอ่านควรเป็นเขียนแบบข้อเสนอแนะนะครับมากกว่าการที่จะเขียนบอกว่าโอเคมันควรจะเกิดอะไรเกิดขึ้นในขั้นตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเป็นการเขียนในลักษณะเป็นข้อแนะนำ Let's look at some examples here. Correct, show students slide 4. Incorrect, students look at slide 4. ครับเพราะฉะนั้นคุณครูลองดูตัวอย่างวิธีการเขียนในคู่มือครูนะครับอย่างซ้ายมือคือเป็นแนะนำว่าควรเขียนประมาณนี้นะครับขวามือคือไม่แนะนำนะครับหรืออาจจะบอกว่าไม่ถูกก็ได้นะครับขอแปลแบบว่าเบาๆหน่อยแล้วกันนะฮะอย่างเช่น show student slide 4 ก็คือคุณครูแสดงนักเรียนดูแทนที่จะเป็นให้เรียนดูสไลด์หน้าที่4นะครับคือมันเขียนแล้วมันเห็นภาพประมาณนั้น Correct would be one more example. Sort the students into groups of 4. Incorrect would be students should work in groups for this part of the activity. อย่างเช่นตัวอย่างที่2นะครับครูบอกว่าโอเคที่ชัดเจนนะครับคือจัดนักเรียนออกเป็นกลุ่ม4คนนะครับแทนที่จะเขียนว่านักเรียนควรทำงานเป็นกลุ่มในกิจกรรมนี้นะคือดูแล้วมันไม่เห็นภาพอะไร And the reason that's important is because sometimes teachers will group students in very large groups that you cannot work together well in groups of 6, 7. Sometimes I've even seen groups of 10, and it just doesn't work. You can no more than 4. ครับเหตุผลที่อาจารย์จรนะครับพูดถึงว่าทำไมควรเขียนละเอียดอย่างนั้นอย่างเช่นเพราะคุณครูหลายคนเวลาอ่านคู่มือนะครับก็จะไปตีความว่าเป็นกลุ่มละ10 คนนะครับซึ่งเวลาให้เด็กทำงาน10 คนเนี่ยมันไม่เกิดประสิทธิภาพนะอาจารย์เลยมองว่าควรเขียนชัดเจนเลยอย่างเช่นแบ่งนักเรียนเป็นกลุ่ม4 คนนะครับ My own experience shows that students like guidance. Students like to know what they need to do. ครับเพราะฉะนั้นตอนเขียนก็เขียนเหมือนไกด์หน่อยนะครับว่าโอเคนักเรียนจะต้องทำอะไรนะครับประมาณนั้นนะครับโอเค Again, this is the teacher's guidance. The problem-based learning, developing the background. Tell teachers how to manage the activities. Give the time is important. Give the equipment, resources needed. ครับเพราะฉะนั้นตอนที่คุณครูกระเถิบมาในขั้นถัดมานะครับก็คือการพัฒนาความเข้าใจเวลาที่คุณครูจะเขียนคำแนะนำสำหรับเพื่อนครูนะครับก็ควรจะเขียนว่าวิธีการจัดกิจกรรมในช่วงนี้ควรเป็นการจัดกิจกรรมแบบไหนนะครับแล้วก็เวลาที่ใช้ในแต่ละช่วงซึ่งคุณครูสามารถเขียนเป็นข้อเสนอแนะในส่วนนี้ได้ครับ That's good. Running the PBL, again, give teachers advice of the equipment, of the methods. If there are safety issues,
and use active verbs, for example, build or test. So running the problem-based learning, it's important to teachers know the equipment, maybe the methods, the safety issues, and use active verbs. ครับเพราะฉะนั้นนะครับในขั้นตอนการเขียนส่วนนี้คุณครูก็ควรพยายามใช้ verb คือเป็นภาษาของคำกริยาที่เห็นชัดว่าโอเคจะต้องทำอะไรนะครับแล้วสิ่งที่ครูจะสามารถเขียนในประเด็นช่วงนี้ได้ก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับหรือเรื่องของ safety ที่เกิดขึ้นนะครับ And I would like to just add about the safety issues. The students need to know what the safety issues are and the safety guidelines before they begin. And like this says, the teacher has to monitor that and make sure that they let students know if they are not using safety measures. Safety is very important. Very important. ครับเพราะฉะนั้นมุมความปลอดภัยเขามองเป็นความสำคัญอันดับต้นๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณครูควรจะแนะนำเรื่องความปลอดภัยให้กับนักเรียนก่อนนะครับก่อนที่จะเริ่มทำการทดลองหรือทำกิจกรรมอะไรนะครับเพราะฉะนั้น safety มาก่อน In my own classes I teach, I may spend 2 weeks every day on safety. ว้าวนะครับเพราะฉะนั้นอย่างชั้นเรียนของอาจารย์เขาที่อเมริกานะครับกับนักศึกษาทุก2 สัปดาห์เขาก็ไม่ลืมนะครับที่จะหยิบยกประเด็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับมาทบทวนกันอีกครั้ง I mentioned the term just action verb. Action verbs show action or activity like run, jump, kick, eat, break, cry, skim, smile, or think. Those are examples of action verbs. It's important that we understand. ครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็พูดถึงความสำคัญอีกครั้งว่าเวลาเขียนในลักษณะของการใช้คำกริยาใช่ไหมครับที่เรียกว่าเป็น action verb ของอาจารย์คือเขียนด้วยคำกริยาที่อ่านแล้วเราก็เห็นเลยว่าเป็น action นะครับอย่างทำง่ายๆเช่นยิ้มใช่ไหมครับหรือแม้แต่การเดินนะครับการกินอะไรแบบนี้คืออ่านแล้วเราเห็นเลยว่ามันจะเกิด action อะไรนะครับ Okay. Again, this is this is again teacher guidance, preparing for the problem-based learning. Make sure the printed resources needed are listed. The equipment needed is listed. And if applicable, maybe the chemicals needed will be listed. So preparing the problem-based learning, you need good resources and a list of what is needed. ครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ครูจะไปเริ่มกิจกรรม PBL กับนักเรียนนะครับครูควรแบบชัวร์นะครับว่าอุปกรณ์นะครับรายการอุปกรณ์ที่ต้องใช้เอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับในกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยมันถูกจัดเตรียมแล้วก็พร้อมที่จะแชร์หรือว่าเอาให้กับนักเรียนนะครับ I would like to add to that about materials. Often materials required might be considered expensive, or maybe teachers don't have those materials. So what I do myself and what I encourage others to do is to use as many recyclable materials as possible. Instead of buying expensive glassware, you might use recycled jars or cups, and I've done that in the past. So and just keep them in your classroom for use many times. ครับอาจารย์จรได้แชร์ไอเดียว่าเวลาคุณครูพูดถึงอุปกรณ์เราก็มักจะถึงว่ามันต้องแพงไหมใช้อะไรได้บ้างนะครับคุณครูก็พยายามลองมองว่ามีวัสดุอุปกรณ์ไหนที่คุณครูจะพยายามใช้ซ้ำหรือว่ารีไซเคิลมันได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องสิ้นเปลืองนะครับอันนี้ก็อาจารย์ก็ใช้ในการพยายามมองหาอุปกรณ์ที่มันใช้ซ้ำๆได้นะครับก็เป็นข้อเสนอแนะของอาจารย์ So yeah, what's to do my paying? ไม่แพงของแพงโอเค Okay. Assessing students engaged in inquiry-based learning and problem-based learning. So now we're going to talk about assessing students, which is how we evaluate them. ครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับก็จะมากระเถิบมาที่เรื่องของการประเมินการเรียนรู้ของนักเรียนนะครับทั้งในกระบวนการที่ครูใช้การเรียนรู้แบบสืบสอบกับวิธีการที่ครูใช้ PBL หรือว่าปัญหาเป็นฐานนะครับ How do you assess
The research has shown that formative is the best. Formative assessment happens during the learning process. Summative happens at the end, like a final project or a product or a test, one thing. But formative is the best. Computer assessment, you may or may not have. ครับถ้าพูดถึงวิธีการประเมินที่คุณครูอาจจะคุ้นเคยหรือนึกออกนะครับก็อย่างเช่นอันดับหนึ่งเลยนะครับที่อาจารย์เขามองว่าสำคัญมากๆนะครับก็คือ formative assessment ก็คือการประเมินระหว่างเรียนนะครับซึ่งก็คือเกิดขึ้นระหว่างที่เรียนหรือสอนอยู่นะครับส่วนถัดมาก็คือ summative คือการประเมินท้ายบทเรียนส่วนใหญ่อาจจะเป็นท้ายบทท้ายคาบหรือเป็นชิ้นงานนะครับที่คุณครูจะใช้ประเมินหรืออันที่3ที่อาจจะบทบาทน้อยลงมาหน่อยคือคุณครูอาจจะประเมินผ่านระบบคอมพิวเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ Just an example, of formative assessment could be a quiz, or it could be an observation by the teacher. ครับเพราะฉะนั้น formative assessment ตัวอย่างก็คืออาจจะเป็นคำถามควิสย่อยนะครับที่เกิดขึ้นระหว่างเรียนหรือการสังเกตด้วยตาของคุณครูนี่แหละนะครับที่สังเกตผู้เรียนในขณะสอน Or it could be asking the students, how is it going? เข้าใจ or ไม่เข้าใจ you know? So ครับอย่างเช่นคำถามที่อาจารย์ชอบใช้นะครับเข้าใจหรือเปล่านะครับหรือไม่เข้าใจคำถามเด็กประมาณนี้ฮะที่เกิดขึ้นระหว่างเรียนเนี่ยอันนี้ก็คือ formative assessment And I want to add to that because many times students will not tell the teacher if they don't understand something. So if you ask them in an ungraded situation, you know, what are you understanding? What are you not understanding? It helps the teacher modify their teaching. ครับเพราะฉะนั้นเด็กอาจจะไม่กล้าบอกคุณครูนะครับว่าไม่รู้เนาะเพราะฉะนั้นพอคุณครูหยุดที่จะถามนะครับก็จะมีพื้นที่ให้เด็กได้เขาเรียกว่าบอกหรือเล่าว่าโอเคเขาเข้าใจไม่เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นคุณครูถามคำถามเนี่ยจะช่วยเปิดพื้นที่ yeah, students do not like to say ไม่เข้าใจ So you have to probe, you have to see if they เข้าใจ because students often will not say ไม่เข้าใจ They always say เข้าใจ but they don't เข้าใจ เพราะฉะนั้นเด็กมักจะไม่ค่อยบอกว่าเขาไม่เข้าใจนะครับเขาจะบอกว่าเขาเข้าใจเพราะฉะนั้นคุณครูก็ควรจะโปรบคือเจาะหรือถามหน่อยว่าเขาเข้าใจจริงๆหรือเปล่า And one more thing, when you assess, you need to remember that you are the expert and they are the novice. ครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ครูถามนะครับครูอาจจะเหมือนกับว่าโอเคเราเป็นเหมือนผู้รู้เนาะในสิ่งที่เราจะถามนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็เป็นเหมือนผู้เรียนนะครับเป็น novice เป็นผู้ฝึกหัดหรือเป็นผู้ที่กำลังเรียนรู้นะครับ Okay. What is to be assessed? We've talked about knowledge, เข้าใจ understanding, skills, attitudes. Attitudes are difficult. Knowledge, understanding is also difficult, but these are different things to assess. And you need to try to be very objective, you know. ครับก็ส่วนที่คุณครูเห็นในหน้าจอนะครับก็จะใช้เป็นเหมือนสิ่งที่เราประเมินได้นะครับอย่างเช่นความรู้ที่เด็กได้เรียนรู้ความเข้าใจที่เกิดขึ้นทักษะนะครับหรือแม้แต่ตัวทัศนคติแต่ว่าทัศนคติหรือ attitude เนี่ยอาจจะเห็นยากหน่อยนะครับคุณครูอาจจะไม่ได้เห็นชัดเหมือนที่มันเป็นรูปธรรมเหมือนกันนะครับ Other things to consider is, you know, who's assessing? Is it a self-assessment, a peer assessment, a tutor assessment, or a computer assessment? ครับเวลาที่จะประเมินนะครับมันก็จะมีประเด็นที่เราต้องพิจารณาเช่นใครจะประเมินบ้างนะครับที่เกี่ยวข้องประเมินตนเองด้วยไหมนะครับเพื่อนร่วมประเมินด้วยหรือเปล่านะครับแล้วติวเตอร์คือหมายถึงพี่เลี้ยงหรือคนนอกนะครับที่มีบทบาทต่อการเรียนรู้เนี่ยมาประเมินด้วยไหมหรือว่าจะใช้คอมพิวเตอร์เป็นตัวประเมินดี I want to add one thing about this. We discussed this the other day. The term tutor in America means someone outside of the classroom teaching, like extra hours. But in England, it means the teacher. So in this case, we're talking about is a teacher assessment, doing the assessment. โอเคครับคือมันมี2คำในยะของภาษาอังกฤษต่างกันนะครับพอดีอาจารย์จอห์นอยู่ที่อเมริกาอาจารย์มาร์กอยู่ที่อังกฤษนะครับ
เซนส์ของติวเตอร์ก็คือคุณครูนะครับของในประเทศอังกฤษเพราะฉะนั้นการประเมินในที่นี้ผมอาจจะแปลผิดนะครับคือหมายถึงว่าคุณครูเป็นผู้ทำการประเมินนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเซนส์ของติวเตอร์นะครับติวเตอร์ในอเมริกาเนี่ยหมายถึงคนนอกนะครับซึ่งมันคืออาจจะเป็นพี่เลี้ยงหรือเป็นใครก็ได้นะครับที่มาร่วมประเมินด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ในเชิงการแปลอาจจะในบริบทนี้คือคุณครูนะครับอาจจะไม่ใช่พี่เลี้ยง In my own experience, I found peer assessment works very good. ในประสบการณ์ของอาจารย์เอสนะครับการใช้ peer assessment ก็คือให้เพื่อนร่วมประเมินเนี่ยเขามองว่า work ที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ามันสะท้อน Students are very honest with each other. นักเรียนเขาเรียกว่าอะไรนะครับซื่อสัตย์กับเพื่อนด้วยกันใช่ไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นการประเมินนะครับ Okay. Again, some examples of an assessment rubric, a learning objective and criteria with points. Another assessment criteria without points. Again, the teacher can assign the points. I'm not going to read all of this, but this is an example of assessment. ครับหน้าจอที่แชร์ให้คุณครูเห็นนะครับก็คือเป็นตัวอย่างของรูบิกที่ใช้ในการประเมินนะครับอย่างซ้ายมือครูก็จะเห็นว่าโอเคเราดูจากจุดประสงค์การเรียนรู้เป็นตัวตั้งใช่ไหมครับพอคิดออกมาเป็นเกณฑ์การประเมินเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอย่างในหน้าจอมันมี2แบบก็คือแบบที่คุณครูจะให้คะแนนด้วยหรือแบบที่คุณครูไม่ได้ให้คะแนนแต่ว่าใช้การสังเกตนะครับอย่างในส่วนด้านล่างนะครับด้านบนก็จะมีคุณครูจะเห็นว่าทับ10คือเต็ม10น่าจะได้สักเท่าไหร่เต็ม5ได้เท่าไหร่เต็ม10ได้เท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ Another example of solving problems and communicating the solution, outcomes and assessment criteria shown. ครับเพราะฉะนั้นนะครับในหน้าจอนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของรูบิกตอนที่คุณครูอาจจะใช้ประเมินในช่วงของการที่เด็กแก้ปัญหาหรือว่านำเสนอนะครับเพราะฉะนั้นซ้ายมือก็จะเป็นจุดประสงค์ของการเรียนรู้ขวามือก็จะเป็นเกณฑ์ในการประเมินนะครับ And my advice to you is when you actually do this is look at these examples. ครับเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณครูจะกลับไปพัฒนาตัวเกณฑ์ประเมินหรือแนวทางการประเมินนะครับคุณครูอาจจะลองกลับมาทบทวนตัวอย่างจากตรงนี้อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับว่าเขามีลักษณะรูปแบบในการประเมินหรือว่าเขียนเกณฑ์การประเมินยังไงบ้างนะครับ An example of working in a team. ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าสมมุติถ้าครูอยากเจาะมิติในเรื่องของการทำงานเป็นทีมล่ะคุณครูจะมีวิธีการประเมินยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของการประเมินในรูปแบบของการทำงานเป็นทีมครับ Again, an example that you should look at when needed. ครับเพราะฉะนั้นในหน้าจอนี้เป็นตัวอย่างนะครับคุณครูสามารถลองกลับมาอ้างอิงหรือว่าทบทวนอีกทีนึงก็ได้ว่าถ้าอยากดูมิติไหนมันมีเกณฑ์รูบิกคร่าวๆยังไงบ้างนะครับ Again, some more example. ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเพิ่มนะครับนอกจากมีเมื่อกี้3ข้อใช่ไหมครับมิติของทีมก็อาจจะมีอยู่6ข้อด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับผม Another example, a scoring sheet that could be used. ครับเพราะฉะนั้นอาจจะใช้รูปแบบของการประเมินแบบนี้ก็ได้นะครับมีหัวข้อนะครับแล้วก็มีคะแนนรวมใช่ไหมฮะ You don't know that classify, right? You want to translate across, just so they get the idea. Yeah, I think maybe later I will look at Thai. We have fun. นะครับหน้านี้ไม่มีภาษาไทยนะครับเดี๋ยวตอนส่งให้คุณครูจะไปแปลเพิ่มนะครับเพราะว่ามันเป็นรูปภาพนะ This morning I don't know what happened to my computer. I cannot say, so that's why. Right. เมื่อเช้ามีปัญหาหน่อยนะครับทำไปแล้วมันเลอร์นะครับที่พิมพ์ไว้ก็หายหมดเลย แต่พอเข้าใจได้แล้วครับ How we assess our students. In my own classes, I use like 60-40, 60% for the project or the activity and then 40% based on knowledge. Here's an example of presentation. 20%, teacher assessment, 30%,
team work 10%, individual report 40%. And that individual report would be the knowledge. Yep. that they have. ครับซึ่งจากประสบการณ์ของอาจารย์เอสนะครับส่วนตัวอาจารย์มองเป็น 60-40 นะครับอย่างเช่น 60 คือเป็นผลงานที่เกิดขึ้นนะครับจากการทำงานของเด็กส่วนอีก 40% คือความรู้ที่ที่อาจารย์เขามองวัดนะครับอย่างในหน้าจอนี้ก็เป็นตัวอย่างตอนที่เขาหมายถึงนักเรียนนำเสนอนะครับก็อาจจะมีเวทน้ำหนักในการประเมินที่ต่างกันนะครับ And again, students need to know what these evaluations mean, each one. For Right. example, if they get a score from the teacher on their individual report, what does that mean? There should be some criteria that teachers are using to give them the score. Same thing with peer assessment. Right. ครับเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณครูเอาไปใช้ประเมินนักเรียนนะครับข้อสำคัญนะครับที่อาจารย์จรเน้นย้ำก็คือเด็กควรได้รู้นะครับว่าเกณฑ์การประเมินนั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับมีน้ำหนักเท่าไหร่ซึ่งอันนี้คือส่วนที่อาจารย์เขามองว่าสำคัญมากนะครับสำหรับนักเรียนที่ควรจะถูกสื่อสารหรือรู้ก่อนนะครับก่อนที่ครูจะเข้าไปประเมินเขา I think everybody has experience both as a student and as a teacher assigning some subjective number to a report. A student gets back a report and it says 83, but you don't know where the other 17 went. You know, why did I miss 17%? So it's really important for students to know ahead of time how they're going to be assessed, and students should be able to know then approximately what score they're going to get. ครับซึ่งคุณครูเองนะครับอาจจะมีประสบการณ์เหมือนอาจารย์จรนะครับคือหมายถึงอาจจะเคยนะครับได้ประสบการณ์ที่ว่าเด็กอาจจะงงเนาะหรือเราอาจจะงงเหมือนกันว่าพอส่งงานไปใช่ไหมครับคุณครูให้กลับมา83คะแนนนะครับเราอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วอีก17คะแนนหายไปไหนมันคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะความสงสัยตรงนี้ก็คงมีเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณครูก็ควรให้เกณฑ์หรือว่าให้แนวทางกับนักเรียนก่อนที่เขาจะถูกประเมินนะครับ Here's an example, another example of a rubric where fair, good, excellent are shown. ครับครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ครูอาจจะเห็นตัวอย่างแบบง่ายๆนะครับอย่างเช่นพอใช้นะครับคือแฟร์เนาะทำได้ดีคือ good นะครับดีเยี่ยมคือ excellent นะครับแล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็นองค์ประกอบที่ครูจะใช้ในการประเมินอันนี้ก็อาจจะเป็นรูบิกอีกรูปแบบหนึ่งที่ครูเอามาใช้ And another thing you can do, you can assign a number for fair, good, and excellent, and then give a subtotal on the right side. ครับตรงช่องขวามือที่เขียนว่า our team คือหมายถึงกลุ่มของนักเรียนนะครับคุณครูอาจจะลองคิดคะแนนคร่าวๆก็ได้ว่าตรงพอใช้หรือว่าแฟร์เนี่ยกี่คะแนนน้ำหนักเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ good เท่าไหร่นะครับดีเยี่ยมหรือ excellent เท่าไหร่แล้วก็สุดท้ายคือขวามือคือช่องคะแนนรวมนะครับ And when I do a rubric, my own rubric, I like to keep like 3 points, 5 maximum, but usually none, fair, song, good, excellent, 3. ครับซึ่งอาจารย์เขาก็มองง่ายๆนะครับอย่างของอาจารย์เอสเองมองว่าอาจจะสูงสุดคือ5คะแนนก็ได้แล้วก็เรียงลงมาคือ3 2 1 Another example, yeah. Again, I did not, this is from Mark, so another example. อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับตอนที่ถ้าคุณครูจำได้ตอนเราทำกิจกรรมมาช่วงเทอมที่1เนาะคุณครูถ้าคุ้นเคยจะเห็นหน้าตาตัวอย่างการประเมินประมาณนี้นะครับซึ่งในแต่ละส่วนนะครับก็จะเป็นคะแนนเต็ม10ได้เท่าไหร่ถ้ามุมมองในแง่ของกระบวนการที่นักเรียนทำมองในแง่ของขวามือก็คือผลลัพธ์นะครับหรือมองในแง่ของการนำเสนออธิบายข้างล่างสีม่วงนะครับซึ่ง3ส่วนเนี่ย30ในแต่ละส่วนได้เท่าไหร่ผมอาจจะขออภัยด้วยครับพอดีทำภาษาไทยแล้วมันหายไม่รู้เหมือนกันนะครับ But basically, it's just balancing 3 aspects, like you just explained, an equal number for each part of it. ครับเพราะฉะนั้น3ส่วนหลักๆใช่ไหมครับก็อาจจะเท่ากันเลยคือส่วนละ10 Are there any questions? คุณครูมีคำถามไหมครับสำหรับเรื่องของการประเมินนะเชิญได้เลยครับก่อนที่เราจะไปหัวข้อถัดไปนะครับผ่านแชทก็ได้นะครับผมครู
ครับงั้นสัก3 นาทีแล้วกันนะครับ 3 นาที 3 นาที No, 5 นาที 5 นาที5 นาทีนะครับคุณครูพักเบรกนิดหน่อย And if you have a question, ask him. รอนะครับ รอคุณครูจะถามคำถามมานะฮะ5 นาทีครับผม And it won't be 5 นาที you know that already. ไม่คิดอะ That's why I said 5 minutes, it'll be 10. It'll be 10, yeah. Always. 5 นาทีนะครับผมครูครับลองเขียนคำถามหรือข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวข้องกับสิ่งที่นำเสนอเมื่อสักครู่นะครับ I can go hung now. Stretch, yeah. Get the glass of water. I'm going a little แล้วก็ hoarse. พักด้วยในตัวนะครับ I'm not used to talking.
I already yeah. Can I start? Yes. ครับผมเมื่อกี้ก็ได้ลองผ่านคำถามนะครับแล้วก็ได้ช่วยสื่อสารให้กับทางอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับทราบซึ่งมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 4-5 คำถามนะครับในไลน์เดี๋ยวอาจารย์จะช่วยตอบคำถามนะครับ So I have taught online and I have assessed students. So here's how I do it. The program I use is called Canvas. Canvas is the learning management system, LMS, Canvas. When I assess students online, I usually have them submit a project or a presentation. They need to submit to me a project or a presentation. There are programs out there that can watch students as they take a test to make sure they are taking it and not cheating. There are programs out there. We also, another thing may be a testing center where a student goes into a room and takes a test online so he or she cannot cheat. So with someone they're observing. And I would say that sometimes it's possible to ask the parent to do that, but on the other hand, my experience is the parents aren't always ethical. They want their child to get the best score possible, and so they help them a little too much. But and that's a good idea to get a proctor, but it's hard to do that for an entire class. Yep. So it's one example. But. ครับก็มีคุณครูถามเกี่ยวกับตัวการประเมินออนไลน์นะครับเพราะว่าสอบเป็นออนไลน์อยู่ไม่แน่ใจว่าจะตอบโจทย์ที่คุณครูอยากได้ไหมนะครับก็คือว่าพอดีของอาจารย์เอสนะครับอาจารย์ใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Canvas CANVAS. Canvas, yeah. Canvas And GAS, yeah. GAS นะครับ Canvas LMS. is a purchasing program โอเค ครับซึ่งเป็นโปรแกรมของมหาลัยเนาะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับแล้วอาจารย์ใช้โปรแกรมเนี้ยในการให้เด็กส่งโปรเจกต์ส่งงานนะครับในขณะเดียวกันตอนที่เด็กเข้ามาสอบเนี่ยไอ้ตัวโปรแกรมเนี้ยก็สามารถดูได้ด้วยว่าเด็กโกงหรือเปล่าอารมณ์ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวถามว่าอาจารย์มีโปรแกรมอะไรในการประเมินนะครับก็ใช้อารมณ์เหมือนคุมสอบได้ด้วยนะครับหรือรูปแบบที่2นะครับที่ทางอาจารย์กรพูดถึงหรืออาจารย์เอสพูดถึงก็คืออาจจะเป็น testing center คือมีห้องที่นักเรียนเข้ามาสอบเนาะแต่ในบริบทนั้นอาจจะมีคนเข้ามาคุมสอบประมาณนั้นนะครับอันนี้คือไอเดียที่อาจารย์แชร์ให้นะครับแต่บริบทไทยเราสอนอาจจะผ่าน Google ใช่ไหมครับ Google Classroom หรือว่าใช้ระบบอื่นๆไม่แน่ใจว่ามีวิธีการเขาเรียกว่าตรวจสอบในขณะที่ตรวจสอบยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็อาจารย์ลองแชร์ I recognize the challenge of giving traditional assessments online. It's difficult to do that without students being tempted to cheat. So that's why what we're showing here is what we call authentic assessment, in which students are actually showing what they know by solving a problem. So they have to use the concepts learned by solving a problem, and then when they finish a project or give a presentation, it's easier to assess, and you don't have to worry too much about the students cheating. I just think it's what we call authentic assessment is probably the best way to assess students online through projects or problem-based learning. ครับก็อาจารย์จรนะครับเสนอมุมมองว่ามันอาจจะยากมากนะครับที่เราจะเอารูปแบบการสอนแบบดั้งเดิมคือหมายถึงวิธีการสอนใช่ไหมที่จากเดิมก่อนที่จะเป็นออนไลน์ที่มีคุมสอบแล้วมาสอบบนระบบออนไลน์เนี่ยเราอาจจะยากที่จะป้องกันการโกงใช่ไหมครับของนักเรียนได้แต่ว่าถ้าเราลองมองการประเมินเพื่อการเรียนรู้หรือว่าเป็น authentic formative assessment แบบที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยเด็กเขาจะต้องส่งผลงานหรือชิ้นงานใช่ไหมครับแล้วก็มีการนำเสนอ
ซึ่งอาจารย์เขามองว่าการประเมินในรูปแบบนี้เราจะเห็นนักเรียนด้วยความเข้าใจจริงๆจากชิ้นงานหรือจากการนำเสนอของเขานะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบแทนที่จะเป็นการสอบแบบออนไลน์แต่เปลี่ยนมาเป็นการใช้ผลงานหรือการนำเสนอของนักเรียนมันก็จะทำให้คุณครูเขาเห็นภาพนะครับว่าเด็กเข้าใจจริงหรือเปล่าเด็กผ่านกระบวนการแก้ปัญหาจริงไหมนะครับซึ่งเราก็กลับมาสู่ฐานนี้นะครับก็คือว่าการที่เด็กเขาได้ทำแล้วมีโอกาสนำเสนอมาเล่าคุณครูก็ใช้จังหวะนั้นแหละครับในการประเมินได้เนาะถ้าภาพของการประเมินของคุณครูเป็นแบบนั้นนะคือหมายถึงว่าเอาเด็กเข้ามาสู่ระบบการสอบแล้วก็กรอกเป็นข้อใช่ไหมฮะอันนั้นถ้าคุณครูถามแบบนั้นเนาะมันก็มองว่ามันคงยากนะที่ระบบมันจะไปตรวจสอบภายใต้บริบทไทยว่าจะเด็กมีการโกงไหมอย่างไรแต่ถ้าสมมุติมองการประเมินใหม่ว่ามันเป็นการประเมินเพื่อการเรียนรู้แล้วเด็กนำเสนอชิ้นงานผลงานนำเสนอวิธีการแก้ปัญหาของเขาแล้วอาจารย์หรือครูก็ประเมินจากการนำเสนอของเขาหรือชิ้นงานของเขานั่นแหละที่อาจารย์เรียกว่าเป็น authentic assessment ครับก็คือการประเมินเพื่อการเรียนรู้อย่างแท้จริง Means real, means real. Authentic, right? Real life. ประเมินจริงๆใช่ไหมประเมินหน้างานประเมินของจริงประมาณ Because นี้ they're using a real problem. โอเค And sometimes when I teach online, I make students go online to find the answers. I write the test or the quiz where they are required to go online. I mean, I'm more concerned about them how jai understanding ครับ than ของอาจารย์ F บอกว่าอาจารย์เปิดให้เด็กแบบสอบออนไลน์เลยคืออาจารย์เขาแคร์มุมความเข้าใจของเด็กมากกว่ามุมที่เขาจะอะไรนะทำได้หรือโกงอะไรประมาณนั้นแต่ว่าอาจารย์เขามองมุมว่าถ้าเด็กไปหาแล้วก็ทำความเข้าใจได้มันก็โอเคอาจารย์ก็เลยใช้รูปแบบออนไลน์ได้ and when I teach online, every week they have a question, a chat question that they have to respond to and then comment from someone else. อ๋อครับอาจารย์เขาก็จะดูออนไลน์คือประเมินออนไลน์แบบประมาณสัปดาห์หรือ2 สัปดาห์นะครับแล้วก็ให้เพื่อนให้ฟีดแบ็กกันด้วย I think that with the pandemic and doing more virtual, I think it's now showing teachers and students that we have to teach and learn differently than before. And so this type of learning with problem-based and also inquiry-based learning is something that works well as long as they are assessed accordingly to what they're doing. It doesn't make a lot of sense to ask them to do all of this problem-based learning and then give them a traditional content-based test because they forget it anyway, later. And we spend way too much time asking them to memorize things that they're going to forget shortly when they can, as Ed said, they can just look it up. So Yes. the main thing, and scientists do this, scientists don't know everything, they look things up, so to give them problems that they have to solve, they can use different resources. They can look online, they can talk to an expert, they can ask the teacher, they can look at a textbook. And that's the new way of learning, and that is teaching students how to access information so they can solve the problem. ครับก็อาจารย์จรมีมุมมองที่ว่าจริงๆโควิดหรือสถานการณ์ปัจจุบันนะครับมันน่าจะช่วยให้ครูกลับมามองรูปแบบของการประเมินนักเรียนของเราใหม่นะครับว่าเราจะประเมินแบบดั้งเดิมก็คือแบบที่เราเน้นความรู้ความจำหรือเปล่าที่เด็กเข้ามาในตัวการสอบใช่ไหมครับแล้วก็สอบอะไรแบบนั้นหรือเราควรจะมองวิธีการประเมินว่าเราดูจากการเรียนรู้แท้จริงของนักเรียนประเมินจากความเข้าใจนะครับประเมินจากชิ้นงานเพราะว่าในชีวิตจริงเด็กก็นักวิทยาศาสตร์เขาก็ไม่เขาเรียกว่าครับก็มีการพัฒนาอยู่ตลอดระหว่างทางนะครับแล้วเขาก็หาความรู้หรือหาสิ่งที่จะพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับเขาก็ไปถามผู้รู้ซึ่งจริงๆรูปแบบการประเมินแบบเดิมอาจจะไม่ได้สอดรับกับวิธีการประเมินอย่างแท้จริงที่หรือวิธีการที่เราดูจากผู้เรียนจากการเรียนรู้อย่างแท้จริงนะอันนี้ก็เป็นมุมมองของอาจารย์นะครับว่าเราควรจะฉุกคิดถึงวิธีการประเมินเนาะคือเราสอนเด็กด้วยเหมือนสอนสมรรถนะใช่ไหมครับสอนดูจากการเรียนรู้จริงๆแต่พอเราจะกลับประเมินเรากลับไปใช้วิธีการประเมินแบบเดิมนะฮะอันนี้ก็อาจจะไม่โอเค We should go on to the next one. โอเคครับ so there is one question เราจะข้าม ค่ะ
อาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อครับผม ค่ะอาจารย์สุกัญญาสุตพันธ์ from KKU I'm interested about your assessment I would like to please invite and tell us about formative assessment how to effective หมายความว่าเดี๋ยวท่านอาจารย์เชิดชัยเดี๋ยวอาจารย์ได้เรียนนำเสนอนะคะปัญหาของ STEM ก็คือว่าเราด้วยอยู่ภายใต้ความหลากหลายแล้วเราวัดไม่เฉพาะ knowledge ความรู้ไม่เฉพาะสกิลคือทักษะหรือ process หรือกระบวนการแล้วกระบวนการไม่ใช่เฉพาะ scientific process skill ยังมีdesign แล้วก็ engineering process design แล้วอะไรอีกมากมายที่เราต้องวัดแล้วก็สู่ศตวรรษที่21มันมากมายนะคะเพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือ attitude นะคะแล้วก็ attribute ความหลากหลายและสวยงามมันจะเกิดขึ้นได้ในการ STEM ที่เราจะให้มันเกี่ยวเนื่องและมีความหมายเนี่ยกระบวนการวัดผลนั้นสำคัญมากแต่เมื่อเรานำวิธีแบบนี้มาใช้น่ะกับครูกับวิธีของการศึกษาไทยเราวัดด้วยข้อสอบด้วยเนื้อหาเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าโรงเรียนไหนไม่ได้เปิดรับหรือกระบวนการศึกษาไม่ได้รองรับหรือเอื้อต่อครูที่จะจัดการเรียนรู้แบบนี้เนี่ยค่อนข้างลำบากนะคะจากการเปลี่ยนที่แบบพาราไดม์ชิฟอะค่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ assessment เนี่ย formative เนี่ยเวลาเด็กๆได้ทำแล้วเรียนรู้เนี่ยคือความสมาร์ทของเด็กที่มี competency เนี่ยมันจะออกมาแล้วเราจะดูเด็กๆเราอย่างแบบมันสมาร์ทแล้วก็ภาคภูมิใจนะคะอาจารย์เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนกระบวนการหรือปรับยังไงเพื่อให้มีประสิทธิภาพได้เหมือนคนทำงาน STEM เขาจะได้มีกำลังใจแล้วก็แนวทางความเป็นไปได้เพราะว่าเวลาเป็นไปได้เอาคำที่ออกจากเด็กเนี่ยมันน่ารักมากอะค่ะถ้าเด็กเก็ตกับวิธีการนี้แล้วเปิดรับรวมทั้งผู้ปกครองรวมทั้งโรงเรียนแล้วก็ทุกภาคส่วนด้วยนะคะค่ะก็ขออนุญาตให้อาจารย์ได้นำเสนอแล้วก็เรียนกับผู้รู้ได้แชร์ your based on your experience please thank you very much ค่ะ That's a long question. Actually a short question but she Then explain, highlight yeah, and yeah. she really appreciate the About the way formative we do the assessment. the formative assessment she noticed that the outcome or the output from the authentic formative assessment process is very effective in terms of student competency or behavior so her question is it may hard for teacher who do the traditional assessment right but our way or our implementation introduce teacher about the STEM on the authentic approach formative right so how or what suggestion would you suggest to the school or the education system To make that change? Right, to make that change. Well, Ed probably is like me, that we as teachers experience that same challenge, Right. going from a traditional assessment approach to a more formative assessment where you don't give them marks every time. The whole point of formative assessment is to, as you're going through the topic, the concept or the chapter, is to ask students about their understanding as you go, so it informs your teaching. So, oh wait, I have half of the class doesn't understand this. I need to support them and reteach it, because traditionally you don't do that. Traditionally you just go through it, and if students don't understand, that's too bad. No, really, it's too bad. They get a low grade, and teachers blame the student, right? But isn't that right? So in formative assessment, you ask the students as you go along, and when students are having a problem or don't understand something, then you take a little bit of time to help them understand. And so formative assessment isn't necessarily marked, but it does help you teach better, and all students can achieve better. Giving students lots of feedback. Yeah, yeah. ก็เป็นมุมมองของขอบคุณท่านอาจารย์สุกัญญานะครับที่ถามคำถามนี้นะฮะคำถามของอาจารย์เหมือนถามว่าแล้วเราจะก้าวข้ามใช่ไหมครับจากการประเมินแบบเดิมมาสู่การประเมินที่เน้นทักษะหรือสมรรถนะของผู้เรียนยังไงจากการเรียนรู้อย่างแท้จริงนะซึ่งอาจารย์มองว่าจริงๆการประเมินนะครับซึ่งเดิมแบบเดิมเนี่ยคุณครูเรามักจะไม่ค่อยใช้ formative ใช่ไหมซึ่ง formative คือหมายถึงว่าพอเรียนจบไปบทหนึ่งหรือหน่วยหนึ่งเนี่ยคุณครูมักจะรอเพื่อที่จะประเมินท้ายคาบหรือท้ายหน่วยใช่ไหมครับแล้วสมมุติถ้าเด็กได้เกรดไม่ดีก็แสดงว่าเป็น
เป็นความรับผิดชอบของเด็กเองแต่จริงๆจุดก้าวข้ามของอาจารย์ก็คือว่าสมมุติจบแผนนั้นหรือหน่วยนั้นเนี่ยคุณครูถามคำถามเพื่อเช็คความเข้าใจกับเด็กได้หรือเปล่าว่ามีเด็กสักกี่คนนะที่ยังไม่เข้าใจถ้าไม่เข้าใจเขาก็ต้องกลับมาเขาเรียกว่าเรียนรู้หรือสอนด้วยวิธีการใหม่ๆเพื่อให้เด็กเข้าใจซึ่ง formative ในมุมของอาจารย์ก็คือมันเป็นการเช็คเขาเรียกว่าการสอนของครูด้วยเหมือนกันว่าโอเคถ้าเราจบ1บทหรือ1หน่วยเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไปรอแค่ท้ายคาบหรือท้ายหน่วยใช่ไหมครับเพื่อเช็คซึ่งระบบนั้นเนี่ยมันจะไม่ช่วยให้เราเห็นศักยภาพของเด็กแต่ว่าครูก็ใช้ formative ได้ระหว่างทางคือจบแผนหรือจบหน่วยแล้วเนี่ยถามสิว่ามีเด็กกี่คนที่ยังไม่เข้าใจหรือมันก็จะเป็นเหมือนตัวบอกครูด้วยแหละว่าเราสอนไปขนาดนี้มีเด็กเกินครึ่งเลยนะที่ยังไม่เข้าใจครูยังจะไปต่ออยู่เหรอหรือควรจะกลับมาอยู่จุดที่เด็กยังก้าวข้ามไม่ได้อันนี้ก็อาจารย์เขามองว่าจุดนี้ครับที่เป็นจุดที่จะช่วยก้าวข้ามเนาะจากการประเมินแบบเดิมที่เราอาจจะไปรอตอนท้ายแต่เนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ระหว่างทางเลยนะแล้วระหว่างทางก็บอกแล้วกับครูแล้วว่าเด็กยังไปไม่ถึงคุณครูจะไปต่อหรือเปล่าหรือจะกลับมาสอนใหม่นะ Thank you for that question because it's a very important one and especially when teachers have not used it before. So Ed and I were talking while you were explaining that maybe we can put on a short seminar at another time just for formative assessment and virtual assessment. Virtual assessment. Yeah, we'll do. We can do it. We'll develop something that we can give for. ขณะที่ผมแปลนะครับอาจารย์ทั้งสองท่านก็คุยกันว่าจริงๆเราอาจจะเสริมต่อให้คุณครูในเรื่องของ formative assessment ได้นะครับถ้าคุณครูอยากลงลึกเนาะว่าเราจะก้าวข้ามจุดเปลี่ยนจากการประเมินแบบเดิมไปสู่การประเมินอย่างแท้จริงเพื่อการเรียนรู้เนี่ยจะประเมินยังไงบ้างนะครับซึ่งอาจารย์กำลังมองตัวช่วยนะครับว่าอาจจะมีเขาเรียกว่ามี extra ให้กับคุณครูที่สนใจในแง่ของอยากใช้การประเมินเพื่อการเรียนรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบออนไลน์หรือรูปแบบที่เจอกันกับนักเรียนหรือให้เด็กนำเสนอประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจารย์ขอบคุณนะครับสำหรับคำถามขอบพระคุณค่ะอาจารย์ translate แล้วก็ทำให้เราได้เห็นแล้วก็เป็นได้ช่วยกันนะคะว่าทำยังไงเราจะได้สอนไปแล้วเราจะได้มีกำลังใจในการเรียนรู้และพัฒนายิ่งขึ้นนะคะในเรื่องสัพพัฒนะเป็นเรื่องที่จำเป็นมากเพราะว่าเราทำงานมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยการประเมินมันต้องสอดคล้องกันกับสิ่งที่เราทำนะคะก็คือความรู้ทักษะกระบวนการแล้วก็เจตคติที่มาจากข้างในนั้นยิ่งสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นการ reflection หรืออะไรเนี่ยจะทำให้เด็กๆได้เห็นtheir progress very important is assessment very important thank you very much thank you ขอบคุณมากเลยครับ Go on to the no question no more Oh really? Yes. That's enough? Okay. All right. So thank you for the questions and and where we can discuss formative. There are many different kinds of formative assessments that you can do, but the main thing is to do them so you can teach your students better. That's really the whole point of it. ครับจริงๆถ้าคุณครูท่านไหนที่สนใจเรื่อง formative assessment หรือว่าการประเมินเพื่อการเรียนรู้นะครับอาจารย์บอกว่ามันมีหลายรูปแบบที่ใช้ในการประเมิน formative assessment แต่ว่าหัวใจหลักของการประเมิน formative assessment ก็คือเพื่อบอกนะครับว่าเราสอนเป็นยังไงบ้างแล้วเราต้องปรับเปลี่ยนยังไงบ้างนะครับก็อันนี้ถ้าคุณครูสนใจก็อาจจะมีเซสชั่นเพิ่มให้นะครับสำหรับคุณครูที่สนใจนะฮะคุณครูที่โอเคแล้วก็เอาเซสชั่นปกติที่มีอันนี้ก็น่าจะเพียงพอนะครับผมครับงั้นก็จะขอshe interested to join with the extra webinar. Great, and it won't be required, but it will be offered to everyone. โอเคครับก็อาจารย์บอกว่ายินดีนะครับที่จะมีเซสชั่นนั้นให้เพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับว่าเป็นช่วงไหนนะครับOkay. So we can go on now to the next session, and we will finish before noon. I promise, Sanya. And อาจารย์สัญญาเลยครับว่าหัวข้อนี้ต้องจบก่อนเที่ยงแน่นอน I know. Okay. Thank you for coming in on the weekend, and I know that it's a 3-day weekend, so many people are working to prepare for next week. So we appreciate you taking the time. So. We're going to take a little bit of time to talk about what we call SRTs now. This is like a PLC,
but we don't want to get it confused with the mandated PLCs that all schools have. So it's like a PLC, but it's special because we're special and this team is special, right? This project is special. So STEM reflective teams means PLC, but we'll call it SRTs. โอเคครับก็มาสู่หัวข้อถัดมานะครับซึ่งก็คือหลังจากที่คุณครูได้ภาพรวมเนาะของหน่วยนะครับของทั้งการจัดการเรียนรู้แบบสืบสอบหรือการเรียนรู้แบบใช้ปัญหาเป็นฐานหรือ PBL นะครับสเต็ปถัดมานะครับที่อาจารย์อยากชวนมองก็คือแล้วเราจะทำงานอย่างไรนะครับผ่านกระบวนการหรือการจัดการเรียนรู้แบบนี้นะครับอาจารย์ขอเสนอคำอาจจะเขาเรียกว่า SRT คือย่อมาจาก STEM Reflective Teams นะครับคือวิธีการมันอาจจะคล้ายกับ PLC นะครับแต่อาจารย์อยากใช้คำแตกต่างเพราะว่าครูคุณครูหลายคนเนาะพอดีประสบการณ์เกี่ยวกับ PLC ภาพจำมันอาจจะแตกต่างกันใช่ไหมครับบางท่านอาจจะบอกโอ้ PLC ต้องยิ่งใหญ่คือเปิดห้องเรียนแล้วครูทุกคนในโรงเรียนมาร่วมกันหรืออาจจะเป็นเฉพาะวงเล็กๆหรือเปล่าคน2คนก็ทำ PLC ได้หรือว่าจะต้องทั้งโรงเรียนเพราะฉะนั้นมันมีภาพที่แตกต่างกันประมาณนั้นอยู่อาจารย์เลยขอใช้คำว่าเป็นเหมือนทีมสะท้อนผมขอแปลว่าเป็นทีมสะท้อนผลชั้นเรียนสเต็มแล้วกันนะครับให้มันเข้ากับตัวหลักสูตรกับโครงการที่คุณครูเข้ามาอยู่ภายใต้หลักสูตรนี้นะฮะรูปแบบคือพยายามอยากให้คุณครูลองเชื่อว่าเพราะว่าตัว can I extend more the performance appraisal the new I think it's pretty close to what they gonna evaluate yes ครับคือพอดีอาจจะมองช่วยคุณครูมองเชื่อมอย่างนี้นะครับว่าตัวเกณฑ์ PA ใหม่ใช่ไหมครับคุณครูจะมีประเมินรวมๆเนาะทั้งหมดอยู่3ส่วนใช่ไหมครับเขาเรียกว่าเป็น PA 1 PA 2แล้วก็ประเมินเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะเนาะคืออันเนี้ยคือเชื่อมให้คุณครูเห็นนะครับว่าคุณครูเรียนสิ่งนี้คุณครูกลับไปจะคุยกับผอ.ยังไงได้บ้างนะครับจะคุยกับเพื่อนร่วมโรงเรียนยังไงได้บ้างว่าประเด็นท้าทายหรือประเด็นการสอนของครูคือควรจะเป็นอะไรคือกำลังช่วยถูกไอเดียให้ครูลองคิดต่อนะครับวันนี้ไม่ใช่คอร์สมาเขียน PA แล้วครับแต่กำลังชี้จุดให้ครูเห็นว่าคุณครูมองเชื่อมได้นะครับโดยเฉพาะในส่วนของที่มันเป็นเขาเรียกว่า PA 1คือตรงที่คุณครูใช้ปฏิบัติการสอนใช่ไหมครับการจัดการเรียนรู้เนาะหรือ3ด้าน15ตัวชี้วัดของคุณครูนะครับก็สามารถมองว่าบทเรียนหรือสิ่งที่อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้ครูก็ไปใช้สอนในห้องเรียนปกติได้นะครับหรือมาสู่ตัวที่เป็นประเด็นท้าทายใช่ไหมครับถ้าครูทำประเด็นท้าทายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นประเด็นท้าทายที่เป็นในเชิงสมรรถนะอย่างเช่นการคิดการอภิปรายนะครับการทำงานร่วมกันซึ่งอันนี้ครูอาจจะมองว่าอันนี้เป็นประเด็นท้าทายได้ด้วยเหมือนกันก็ได้นะครับถ้าครูมองเนาะส่วนการประเมินเพื่อเลื่อนอันนั้นยกไว้3 ปี4 ปีถึงได้ทำนะครับแต่ว่า PA 1 PA 2เนี่ยคุณครูสามารถมองตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มันมีข้อหนึ่งของผู้บริหารนะครับที่จะต้องเป็นผู้นำในการทำ PLC เนาะเพราะฉะนั้นคุณครูเองก็เป็นเหมือนมือไม้นะครับเป็นคนที่รู้ว่ากระบวนการ PLC วงเล็บอาจจะเรียกว่าเป็น SRT แบบนี้ที่คุณครูจะไปทำกับเพื่อนครูที่โรงเรียนหรือต่างหมวดได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าให้ครูคิดต่อนะครับแต่จะเรียกภาษา PLC ของครูก็ได้นะครับแต่ว่าในส่วนการนำเสนอนี้จะขอแชร์ว่าเป็น STEM Reflective Team ละกันนะครับผมโอเคครับอาจารย์ yes So just as a review, when you meet with your teams, this will be an opportunity for you to share with each other what you have implemented, how you have evaluated it, your reflections, and then reviewing what you've done and having feedback from your team partners. ครับเพราะฉะนั้นนะครับ STEM Reflective Team นะครับที่เราพูดถึงนะครับก็จะขอให้คุณครูลองมองภาพนะครับว่าสมมุติ PLC หรือ STEM Reflective Team ของคุณครูเป็นกลุ่มครูที่มาเรียนในหลักสูตรด้วยกันเนาะอย่างเช่นบางโรงเรียนมา2ท่านบางโรงเรียนมา3ท่านนะครับคุณครูอาจจะเริ่มจากกลุ่มเล็กๆแบบนี้แหละนะครับเราอาจจะเรียกว่า STEM Reflective Team เนาะเป็นทีมสะท้อนผลชั้นเรียน STEM นะครับคุณครูทำอะไรบ้างในทีมนี้นะครับประเด็นหลักๆก็คือ1ก็คือimplement เนาะคือจัดการเรียนรู้เอาไปใช้นะครับมาเรียนรู้อะไรก็เอาไปใช้ในห้องเรียนของตนเองพัฒนาตนเองนะครับ2ดูในมิติของการประเมินผลการเรียนรู้นะครับคุณครูจะมีวิธีการประเมินยังไง
ถือโอกาสเป็นการพัฒนาความเชี่ยวชาญของตนเองในการประเมินนะครับส่วนที่3ก็คือเป็นการสะท้อนคิดหลังการเข้าไปสังเกตชั้นเรียนนะครับหรือการเอาสิ่งที่ทางหลักสูตรนะครับแนะนำให้เนี่ยเอาไปใช้คุณครูก็สามารถมองเป็นประเด็นที่3ได้นะครับแล้วก็อันที่4ก็คือทบทวนถึงแนวทางการสอนแล้วก็จุดที่ต้องการปรับปรุงนะครับนี่แหละครับภารกิจหรือประเด็นที่ทีม STEM Defective Team เนี่ยจะโฟกัสตอนที่ทำงานร่วมกันนะครับโดยมีฐานเรื่องขององค์ความรู้ที่คุณครูเคยเรียนมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น semester 1 เทอมที่1หรือOctober ที่คุณครูมาในตุลาคมใช่ไหมครับ4หัวข้อนั้นคือสิ่งที่คุณครูได้เรียนรู้ So you added some things to what I said. Sorry, I may No, cover no. beyond that, but everything No, in I'm the joking. Okay, product. put that. And of course, these will all have to do with the lessons that you are continuing to do, either scientific investigations. It could be the 5E, inquiry-based learning. It could be engineering design. Could be problem-based learning. Right. Just whatever you're working on through the school year. And then you'll be sharing this with your teams. So these are the 4 things that we've covered so far. And some of you will be doing scientific investigation. Some of you will be doing engineering design. But the main thing is you'll be sharing what you're doing, letting people know how you interpret how you did, how do you think it went, and then getting feedback from your team. Yes. I'm sorry, I go to the Thai version. So Fine, no, see I'm that. just, no, that's okay. Okay ครับ It works. นะครับผมก็แนวทางการสอนนะครับหรือว่าการเรียนรู้เนาะการจัดการเรียนรู้ที่ครูเคยได้รับประสบการณ์นะครับไม่ว่าจากทางfacilitator นะครับหรือทางอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญตลอดเทอมที่ผ่านมานะครับอย่างเช่นการสำรวจตรวจสอบนะครับทางวิทยาศาสตร์การสืบเสอบการออกแบบเชิงวิศวกรรมหรือว่าการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานหรือว่า PBL นะครับซึ่งวัตถุประสงค์หลักก็คือพอคุณครูทำงานกันเป็นทีมใช่ไหมครับคุณครูควรจะมีโอกาสได้ทำ4ประเด็นหลักด้านบนเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็อาจจะลองสะท้อนหรือพูดคุยกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับในห้องเรียนของคุณครูจากการลองเอากระบวนการเอาแนวทางเหล่านี้ไปใช้นะครับอันนี้ก็เป็นภาพนะครับรวมคร่าวๆที่ทีมนะครับของครูสามารถมองเวลาที่คุณครูกลับไปที่โรงเรียนห้องเรียนหรือเร็วสุดก็คือเดือนมกราคมใช่ไหมครับที่คุณครูจะลองใช้หน่วยเนี้ยเป็นหน่วยสำหรับการทำการศึกษาวิจัยเชิงปฏิบัติการก็ลองมองประเด็นเหล่านี้ประกอบในการทำกิจกรรมกลุ่มได้นะครับ So you and your team will try to determine what lessons that you are going to be working on, and if you're working with the same level and the same subject area, then you might want to all try to implement the same lesson or similar lessons so you can share. So we just there's some questions for you to follow here. You decide on which learning unit, when you will be doing it. Are you going to video record it, or are you going to have someone observe you in the classroom? So we have these questions to help guide the team meeting that you're going to have, the STEM reflective team meetings. ครับเวลาที่คุณครูมาทำงานร่วมกันนะครับเรียกว่าเป็นทีมสะท้อนผลชั้นเรียน STEM เนี่ยนะครับใน1 cycle หรือว่าใน1วงจรวงรอบหลักๆเนี่ยมันน่าจะมีอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นชุดของคำถามที่คุณครูเห็นในหน้าจอนะครับคุณครูอาจจะคุยกันก็ได้นะครับว่าห้องเรียนเนี้ยมันอาจจะเป็นห้องเรียนที่ครูสอนในระดับชั้นเดียวกันหรือต่างระดับชั้นนะครับแต่ว่าคุณครูอาจจะคุยกันว่าแล้วเราจะสอนหน่วยไหนนะครับซึ่งบางอย่างคุณครูสามารถแชร์หรือว่าทำไปด้วยกันได้นะครับแล้วก็จะสอนเมื่อไหร่นะครับห้องเรียนที่เรากำลังจะเข้าไปสังเกตหรือเข้าไปดูเนี่ยมันจะเป็นห้องเรียนจริงๆหรือเราจะบันทึกผ่านวิดีโอนะครับในขณะที่ไปสังเกตเนี่ยทีมของเราจะสะท้อนผลกันตอนไหนเมื่อไหร่นะครับแล้วก็เครื่องมือในเชิงวิจัยเชิงปฏิบัติการอะไรบ้างที่เราจะเก็บนะในช่วงที่เราเข้าไปสังเกตชั้นเรียนซึ่งเหล่านี้ครับมันจะอยู่ในวงจรหรือวงรอบที่คุณครูจะต้องคำนึงถึงตอนที่จะเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ประกอบร่างกันใช่ไหมครับแล้วก็ลงใช้ใน
ในเดือนหน้าใช่ไหมครับเดือนมกราคมเนาะหรือบางท่านอาจจะทำกระบวนการอย่างนี้อยู่แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเลยนะครับที่คุณครูใช้วิธีการของรูปแบบทีมนะครับอยู่แล้วนะครับ Okay, next one. So as a team, you will plan these cycles as a team, what you're going to do next, how it will be observed or recorded, and then when you get together again, the reflections and the team support, and then you do this throughout the term. ครับเพราะฉะนั้นจากหน้าเมื่อสักครู่นะครับในทีมของคุณครูควรมีโอกาสได้พูดคุยกันนะครับเพื่อวางแผนนะครับแล้วก็เตรียมที่จะเข้าไปสังเกตชั้นเรียนแล้วก็สะท้อนผลนะครับซึ่งวงจรเมื่อสักครู่มันก็จะเกิดขึ้นถ้าพูดในภาษาของครูคืออาจจะเป็นเหมือนวงรอบเนาะภาษาของหลักสูตรอาจารย์มหาลัยอาจจะใช้แบบเป็น PLC 3 วงรอบครูอาจจะมองให้มันคล้ายๆกันได้นะครับว่าวงรอบที่เกิดขึ้นในแต่ละการเข้าไปสังเกตชั้นเรียนเนี่ยคุณครูควรจะมีประเด็นไหนอย่างไรบ้างนะครับตอนที่จะเข้าไปสังเกตชั้นเรียนนะครับซึ่งเราก็จะใช้ทีมในลักษณะเดียวกันเนี่ยเข้าไปทำการสังเกตนะครับประเด็นต่างๆเหล่านี้อยู่ในหน้าจอแล้วนะครับ So and you go to that. So what we are hoping is that as you use this guide and our professional development, that once this project ends, you will just continue to do this for your professional life with the team, so that you can get support and improve your teaching and developing new lessons on your own. ครับอาจารย์จรย้ำว่าตัววงจรหรือว่าขั้นตอนต่างๆที่ครูได้รับเนี่ยภายใต้หลักสูตรหรือภายใต้โปรแกรมนะครับต่อให้โครงการจบหรือหลักสูตรจบใช่ไหมครับคุณครูก็ยังสามารถใช้ไซเคิลหรือว่าดำเนินการต่อไปได้ตลอดเขาเรียกว่าเส้นทางวิชาชีพของครูเนาะตลอดอาชีพเลยนะครับคุณครูก็ยังใช้วงจรนี้ได้ครับ Okay, so the first stage, no, that's right. First stage is basically you will have some models from our professional development that you can use, and you have activity examples that Mark has provided. You have the professional development, and so you as a team will decide on what it is you're going to do for this first stage. ครับเพราะฉะนั้นในขั้นที่1นะครับคือถ้าอันนี้เขียนให้เชื่อมกับTA อีกนะคือมองว่าคุณครูมาเรียนในหลักสูตรเนี่ยเหมือนมารับการอบรมเนาะแล้วคุณครูก็สามารถเอาแนวทางเอาโมเดลนะครับไม่ว่าจากที่ทางซิมิโอให้หรือทางหลักสูตรของทางอาจารย์มหาวิทยาลัยให้นะครับคุณครูลองเลือกเอานะครับว่าจะเอาโมเดลเอาแนวทางอะไรลงไปใช้ในห้องเรียนซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวอย่างนะครับที่จะให้คุณครูได้นึกภาพว่าโอเคเราจะเอาแนวทางเอาแนวปฏิบัตินี้ลงสู่ห้องเรียนของเรานะครับ Okay, so for stage 2, after your team decides on which kind of learning experience you want to give your students, then you implement it in your classroom, and you work then as a team to implement it at about the same time. You observe each other. We'll get to that in a little while. And then you and your team reflect on what the observations have meant for you. And then you look at what went well, the successes, and you also then look at what are some areas of challenges that you would like to improve. And finally, then what are you going to do for further improvement? And that can lead to action research, but we'll talk about that. ครับแล้วก็ในขั้นตอนที่2นะครับเมื่อกี้คือเหมือนได้เขาเรียกว่านะครับได้ตัวอย่างได้โมเดลเนาะแล้วก็พอมาสู่สเต็ปที่2คือทำอะไรบ้างก็กับทีมครับเหมือนเดิมคือลองวางแผนว่าเราอยากให้ประสบการณ์กับผู้เรียนในเรื่องอะไรนะครับคุณครูก็หยิบเอาโมเดลเอาแนวทางนั้นเนี่ยเข้ามาลงสู่การจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนของคุณครูในทีมนะครับในฐานะที่เป็นทีมก็ควรมีโอกาสได้ไปสังเกตนะครับห้องเรียนของกันและกันนะครับจะเป็นวิดีโอบันทึกวิดีโอหรือว่าจะเป็นห้องเรียนจริงๆก็สุดแท้แต่สถานการณ์ของแต่ละโรงเรียนนะครับเพราะฉะนั้นคุณครูก็ควรมีโอกาสได้ไปสังเกตพอไปสังเกตก็ควรจะได้สะท้อนนะครับถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องเรียนนะครับใช้อะไรบ้างก็มีตั้งแต่ชิ้นงานนักเรียนนะครับพร้อมให้ข้อเสนอแนะหรือว่าฟีดแบ็กว่าครั้งหน้าเราควรจะปรับปรุงอะไรอย่างไรนะครับแล้วก็นำมาสู่ของแผนที่จะดำเนินการต่อใน
ในวงรอบหรือในครั้งถัดไปนะอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมๆแต่ว่าเดี๋ยวจะขยายความเพิ่มเติมในส่วนที่เข้าไปสังเกตกับตอนที่สะท้อนเราจะสะท้อนหรือสังเกตอะไรบ้างนะครับและในส่วนนี้ก็นำไปสู่การที่คุณครูทำเป็น classroom action research ได้ด้วยในสเตจที่2 Okay, so stage 3 is just explaining again that the teams will plan and develop these learning experiences, and then each of the individual teachers will implement it, and then the teams also plan how they're going to make improvements for each other identified in those discussions. And I'm then just going to go to stage 4 because that's part of it. Then the teachers, the teachers will implement the strategy in your classroom and work with the team. And then while you're implementing, you get evidence. You make a portfolio of evidence of maybe videos, it may be student work, it could be your lesson plans, it could be your own reflections, it can be formative assessment that students fill out. So you're developing your own portfolio as evidence of your teaching progress. ครับในขั้นตอนที่3หลักๆนะครับก็คือมาจากขั้นตอนที่2ใช่ไหมขั้นตอนที่2ครูก็จะเห็นว่าใน1วงรอบหรือ1ไซเคิลมันควรมีมุมมองหรือมีวิธีการสังเกตหรือทำอะไรบ้างนะครับพอมาสู่สเตจที่3ก็คือทั้งทีมครับสมาชิกทุกคนเนาะควรวางแผนหรือว่าควรเอาสิ่งที่วางแผนในสเตจที่2นะครับไปลงสู่ห้องเรียนของตนเองเนาะคือเหมือนก็มีพื้นที่ในการทำงานของตนเองใช่ไหมครับนอกจากมาทำงานร่วมกันวางแผนร่วมกันแล้วก็เอาไปใช้นะครับแต่ละคนก็ต่างเอาไปใช้แล้วก็มาคุยมาแลกเปลี่ยนกันนะครับแล้วในสเตจที่4ก็คือครูจะเก็บประจักษ์พยานการเรียนรู้ไม่ว่าจะมาจาก formative assessment นะครับแบบอะไรต่างๆที่คุณครูใช้ในห้องเรียนเนี่ยคุณครูจะนำมาสู่การเก็บเป็นพอร์ตโฟลิโอของคุณครูเพื่อเป็นเหมือนการวิจัยปฏิบัติการใช่ไหมครับในห้องยังไงโดยประจักษ์พยานหลักฐานเหล่านั้นเนี่ยจะไปอยู่ในพอร์ตโฟลิโอของคุณครูซึ่งสเตจที่4นี่แหละที่คุณครูทุกคนสามารถพัฒนาพอร์ตโฟลิโอของตนเองได้ครับ Okay, we'll go to the next slide. So what do the facilitators do? What are your responsibilities? Besides organizing the teams, you will be planning the sessions when you meet, and you will, if you can, and if you have time, then you will possibly lead some online training sessions yourself. But another important thing is that the facilitators will also be implementing these approaches along with the rest of the team. So they are, as teachers, also implementing and finding out their own strengths and weaknesses, and they'll also be carrying out the action research like the rest of the team. ครับซึ่งบทบาทของ facilitator นะครับภายใต้วงจรนี้คุณครูจะมีบทบาทอะไรบ้างนะครับซึ่งแน่นอนนะครับคุณครูก็อาจจะต้องช่วยริเริ่มหรือว่านำนะครับการเขาเรียกว่า facilitate นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับกับคุณครูที่อยู่ภายใต้หลักสูตรหรือโรงเรียนนะครับเพราะฉะนั้นการวางแผนตรงนี้สำหรับบางโรงเรียนที่ยังไม่มีประสบการณ์นะครับในการทำรูปแบบคล้ายๆ PLC หรือว่า STEM Effective Partnerทางคุณครูฟ้านะครับก็สามารถช่วยเริ่มได้นะครับอาจจะเป็นในรูปแบบของออนไลน์หรือในรูปแบบของคุณครูถ้าอยู่ไม่ไกลกันใช่ไหมครับก็ลงพื้นที่นะครับเพื่อช่วยนะครับก่อรูปก่อร่างให้เกิดขึ้นนะแล้วก็ระหว่างทางที่สมาชิกของทีมนะครับพัฒนาจุดแข็งจุดอ่อนในการสอนของตนเองนะครับหรือเก็บเกี่ยวกับประจักษ์พยานการเรียนประจักษ์พยานหลักฐานการเรียนรู้หรือว่า classroom action research ระหว่างทางเนี่ยคุณครูฟ้าเองก็สามารถช่วยนะครับให้อินพุตบางอย่างให้กับคุณครูกลุ่มเหล่านี้ได้หรือคุณครูฟ้าเองก็อาจจะเอาลงสู่ห้องเรียนของตนเองได้ถ้าแบบอยากพัฒนาไปสู่ของการวิจัยเชิงปฏิบัติการของตนเองนะครับ Okay, and the next slide is just more of the responsibilities. Mainly, it is to make sure that you observe, monitor the sessions. You provide feedback to the teachers, just like your team members. And very importantly, make sure that they have access to all the resources that we provide. And then, if necessary, keep the lines of communication open, with the teachers in your team, so that you can have conversations, maybe one-on-one or maybe as a group.
ครับเพราะฉะนั้นนะครับบทบาทเพิ่มเติมที่ทาง Facilitator ช่วยได้ก็คือช่วยเข้าไปมอนิเตอร์ก็คือกำกับติดตามนะครับอาจจะผ่านในรูปแบบของการเข้าไปสังเกตหรือช่วยสะท้อนคิดในฐานะที่ท่านก็เป็นสมาชิกส่วนหนึ่งของทีมSTEM Defective หรือทีม PLC นั้นนะครับแล้วก็ท่านก็ยังสามารถให้ข้อแนะนำนะครับในขณะที่คุณครูหรือเพื่อนคุณครูเขาสะท้อนผลก็จะได้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนคุณครูได้นะครับแล้วก็คุณครูอาจจะ make sure นะครับว่าคุณครูทุกท่านที่อยู่ในทีมเนี่ยเขาเข้าถึงตัวแหล่งเอกสารหมายถึงแหล่งทรัพยากรการเรียนรู้เนาะที่ทางโครงการหรือภายใต้หลักสูตรแนะนำให้นะครับเหมือนช่วยเตือนกับคุณครูว่ามันมีตรงนี้นะคุณครูเข้าไปดูหรือว่าไปดาวน์โหลดหรือไปเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมได้จากแหล่งนี้นะครับท่านก็จะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรครับผู้ชี้นะครับแหล่งการเรียนรู้หรือแหล่งคุมทรัพย์ให้กับเพื่อนคุณครูนะครับแล้วก็อาจจะใช้ช่องทางของ LINE อีเมลหรือว่าเบอร์โทรนะครับในการแลกเปลี่ยนพูดคุยกับสมาชิกของเพื่อนในทีมได้ครับ So in your teams you will form partners. It could be 2 people, it could be what we call a triad or 3 people, and you will be observing each other, and you will be giving feedback and listening to the reflections of the person who did the teaching. We call this sometimes peer coaching, meaning you are coaches for each other, and you are helping them get better. And so this is how you can do that by watching each other teach, giving feedback. And there are some bullets at the bottom. These are some questions that you might ask or answer. And I think people can read those. These are just examples of what how you can give feedback to the teacher after observing them teach. ครับซึ่งตอนที่คุณครูรวมทีมนะครับทางอาจารย์ก็เสนอว่าอาจจะเป็นทีมไม่เกิน 2-3 คนนะครับอาจจะจับคู่หรือว่าจับ3ก็ได้ซึ่งส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นคุณครูในหลักสูตรใช่ไหมครับที่มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นในขณะที่คุณครูจับกลุ่มกันแล้วนะครับควรมีโอกาสได้ไปสังเกตห้องเรียนของกันและกันเนาะเพื่อไปช่วยดูนะครับเพื่อไปเติมเต็มกันและกันเนาะนะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละสัปดาห์2 สัปดาห์แล้วแต่นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับบริบทของคุณครูเนาะว่าจะเข้าไปสังเกตห้องเรียนช่วงไหนอย่างไรนะครับซึ่งตัวอย่างของคำถามในบุลเลตที่คุณครูเห็นด้านล่างนะครับจะเป็นไกด์หรือเป็นแนวให้คุณครูมีภาพหรือว่ามีเป้าหมายนะครับเวลาเข้าไปสังเกตห้องเรียนนะครับอาจจะใช้5บุลเลตเหล่านี้นะครับในการเป็นกรอบเพื่อให้ครูเข้าไปสังเกตห้องเรียนนะครับอย่างเช่นครูสอนโดยใช้วิธีแบบ active learning หรือใช้บริบทเป็นตัวเดินเรื่องไหมคือแบบน่าสนใจหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับตัวอย่างนะครับคุณครูสามารถลองดูในคำถามเหล่านี้ได้นะครับอันนี้คือแนวทางการเข้าไปสังเกตนะครับผม And I want to emphasize that this is to be a positive experience. You're trying to help each other, support each other. And that means that you can give suggestions. You can just tell them what you saw, what you observed, and listen to their reflections. So these are some more questions here that the reflective partners can answer after they've observed their partner. ครับซึ่งคุณครูควรมองว่าโอกาสที่ได้เข้าไปช่วยเพื่อนสังเกตห้องเรียนนะครับมันเป็นโอกาสทองนะครับที่เราจะได้ประสบการณ์นะครับได้มุมของการสังเกตได้มุมของการสอนแล้วก็มุมของการเรียนรู้วิธีการเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับอันนี้ก็คือชุดของคำถามที่ครูใช้เป็นกรอบในการเข้าไปสังเกตห้องเรียนได้นะครับแล้วก็อันนี้ the previous one is the observer like a classroom Following up. right and the next one will be the effective Right. And this would be after the observation. Then the partners meet and what went well, what are the challenges you faced, right. And listen to them how they think they can improve, and then just give them support and maybe some suggestions that you might have. ครับซึ่งในหน้าเมื่อสักครู่นะครับมันเป็นกรอบของมุมผู้เข้าไปสังเกตห้องเรียนเนาะเราก็จะมีมุมในการเข้าไปสังเกตตามประเด็นเหล่านั้นนะครับแล้วก็พอมาถึงหน้านี้มันจะเป็นมุมของผู้สังเกตนั่นแหละแต่เขาเป็นมุมสะท้อนแล้วเขาประเมินแล้วเขาบอกแล้วว่าพอดูจบผ่านไป1 ชั่วโมงเนี่ยเขาคิดว่าบทเรียนนั้นการจัดการเรียนรู้นั้นบรรลุเป้าหมายไหม
เขารู้สึกอย่างไรกับการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้นะครับแล้วอะไรบ้างที่เป็นไปได้ดีอะไรบ้างที่เป็นไปตามที่คาดหรือคุณครูวางแผนไว้แล้วครั้งต่อไปเราจะส่งต่ออะไรไปให้กับผู้เรียนในครั้งหน้าอันนี้จะเป็นมุมสะท้อนนะครับคือเมื่อกี้เป็นมุมสังเกตเนาะอันนี้จะเป็นมุมสะท้อนซึ่งมุมสะท้อนเนี่ยผู้สังเกตนะครับก็จะมีโอกาสได้นำเสนอนะครับมุมมองของตนเองที่มีต่อผู้สอนนะครับโอเค Don't see that. Go to the next one. Yeah. Oh, no. Go back there. Yeah. Oh, I see. So once one partner observes Right. and gives feedback and they meet, then they the other person will observe Yes. it. And it's sometimes difficult to schedule that. So sometimes you have to ask the Ajanyai if they can get someone to watch the class while they observe. So they have to work that out. โอเคครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณครูก็อาจจะคุยกันเนาะระหว่างผู้เข้าไปสังเกตนะครับแล้วก็ผู้สอนว่าโอเคแหละอันนี้น่าจะเป็นกรอบของการที่เราเข้าไปช่วยสังเกตเพื่อนนะครับแล้วก็ตอนที่สอนเสร็จเราอาจจะมาสะท้อนกันประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะการทำงานคือเป็นเหมือนเพื่อนช่วยกันในการพัฒนาประสบการณ์ในการจัดการเรียนรู้นะครับแล้วก็ระหว่างทางเราก็ยังมีโอกาสได้เก็บเขาเรียกว่าหลักฐานการเรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างทางได้นะครับ Okay, so that they can, if they want to, just if you want to give them that. Okay, go on to action research. Okay. In the interest of time, we're going to go through briefly what action research is all about, because for many of the teachers, this is new. But this example of the definition, I think, is a good one, and it is inquiry conducted by the teacher for the teacher's improvement, and that's what action research is about. ครับซึ่งหัวข้อถัดมานะครับก็คือเรื่องของaction research นะครับซึ่งหัวข้อนี้อาจจะเป็นหัวข้อใหม่สำหรับเพื่อนคุณครูหลายๆท่านแต่บางท่านอาจจะคุ้นเคยแล้วนะครับอาจารย์อาจจะขอยกนิยามนะครับความหมายนะครับที่อาจารย์คิดว่าน่าจะเหมาะกับบริบทของเราก็คืออาจารย์ยกมาจาก ASCD นะครับคุณครูสามารถลองดูคำแปลได้นะครับในหน้าจอแต่ประเด็นหลักใหญ่ก็คือว่า action research เนี่ยมันเป็นการเขาเรียกว่าเป็นกระบวนการที่ครูเองนะครับพัฒนาปรับปรุงวิธีการก็เพื่อคุณครูเองนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นหัวใจของการใช้การวิจัยเชิงปฏิบัติการก็คือเพื่อปรับปรุงหรือพัฒนาแนวทางการจัดการเรียนรู้ของตนเองนะครับโดยครูเองแล้วก็เพื่อครูเองนะครับอันนี้ก็คือหัวใจของ class action research นะครับ I think we are going to need more time on action research. So if you go to the next slide. We could spend a lot of time just on this slide. So we will try to find some time to talk more about action research, because Maybe another seminar. I think another short seminar I think is necessary just on action research. But briefly, the teacher decides what he or she wants to improve in their teaching. They identify that, and then they figure out, how am I going to collect evidence for this? For example, if the teacher wants their students to be to work better as a team, they want to work better collaboratively, they have to develop a strategy. But how are they going to know if their students collaborate better? So they have to figure out a way to collect evidence and to collect data, and it could be in many ways. So they identify what they want to improve. They determine how they're going to get the evidence. They carry it out, collect the evidence, and then they report the results probably to their team. ครับก็หัวข้อนี้นะครับอาจารย์มองว่าจริงๆอาจจะใช้เวลานานมากเลยก็ได้นะครับในการที่จะพูดถึงหัวข้อนี้แต่ว่าพูดย่อๆสั้นๆเลยครับเดี๋ยวเผื่อคุณครูสนใจเนาะอาจจะอยากให้อาจารย์ขยายเป็นแบบยาวกว่านี้ก็ได้นะครับตอนนี้มีเวลา15 นาทีนะครับแต่หัวใจหลักของ action research ก็คือเพื่ออะไรนะครับให้คุณครูปรับปรุงหรือพัฒนาแนวทางการจัดการเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการที่คุณครูพยายามเขาเรียกว่าหาประเด็น
เขาเรียกว่าประเด็นสนใจใช่ไหมครับหรือความท้าทายที่เราต้องการพัฒนาอย่างเช่นสมมติคุณครูบอกว่าอยากให้เด็กเกิดทักษะการทำงานเป็นทีมหรือเป็นกลุ่มนะครับอันนั้นคือเป้าหมายใช่ไหมฮะสิ่งที่คุณครูจะต้องคิดก็คือว่าแล้วเราจะทำยังไงใช่ไหมครับด้วยอะไรดีล่ะที่ทำให้เด็กเกิดกระบวนการกลุ่มหรือการทำงานเป็นทีมแล้วเราจะทราบหรือรู้ได้อย่างไรว่ากระบวนการเหล่านั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วนะครับซึ่งนั่นก็คือเราจะเก็บข้อมูลอะไรจากนักเรียนเพื่อที่จะได้รู้ว่าไอ้เป้าหมายที่เราวางไว้เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วนะผ่านประจักษ์พยานหลักฐานอะไรบ้างนะครับซึ่งอันนี้แหละคือกระบวนการหรือรูปแบบนะครับที่อยู่ภายใต้การวิจัยเชิงปฏิบัติการนะครับอันนี้เป็นภาพคร่าวๆพอให้คุณครูได้เห็นภาพนะครับอันนี้ก็มีแปลภาษาไทยพอให้คุณครูได้ทำความเข้าใจนะครับคุณครูอาจจะแต่คิดว่ามันถูกต้องแล้วนะครับก็แต่เอาไอเดียนะครับของแต่ละบุลเลตว่าวัตถุประสงค์ของบุลเลตเนี้ยต้องการอะไรนะครับซึ่งคุณครูสามารถลองอ่านตรงนี้ได้นะครับอย่างที่ครับอาจารย์เชิดชัยคะขออนุญาตนะคะอาจารย์สุกัญญาเห็นประเด็นนี้แล้วรู้สึกสนใจแล้วก็มันจะมีคุณค่าและความสำคัญเพราะว่าเราทำสิ่งใหม่แล้วตัวเราเองเป็นครูที่อยู่ในระดับมัธยมแล้วเวลาในเรื่องของกระบวนการวิจัยเนี่ยการที่จะลิงก์ให้ Teacher as a Researcher เนี่ยแล้วเราทำงานร่วมกันของภายใต้ Professional PLC เนี่ยนะคะ Learning Community เนี่ยการลิงก์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ควรจะนะคะเพราะว่าอาจารย์ได้เห็นความสำคัญแล้วสามารถจากทฤษฎีลงสู่ปฏิบัติได้อะค่ะอาจารย์มันจะเยี่ยมมากๆเลยค่ะถ้าอาจารย์ในโรงเรียนเข้าใจแล้วทำตรงนี้ให้เกิดขึ้นได้อะค่ะอาจารย์มันเป็นประเด็นที่น่าสำคัญที่น่าสนใจมากๆค่ะ Yeah, thank you. Ed and I were talking as you were explaining, and we will do another seminar on action research because thank you very much. More time. We need more time to do this. Yeah. Thank you very much. Thank you. But you're absolutely right. The teacher is doing research on himself or herself, so they could be better teachers. So they figure out what the topic is going to be, and they determine how will I know if I'm improving, and so we will expand on that in another session. ครับอาจารย์ทั้งสองท่านกำลังคุยกันอยู่นะครับว่าน่าจะเป็นช่วงไหนดีที่จะเป็นโอกาสที่เขาเรียกว่าขยายเซสชั่นเพิ่มนะในแง่ของเวลาที่เราจะทุ่มเทกับการพูดคุยในประเด็นการ action research นะครับ Okay. ขอบคุณครับ Yeah, thank you. So the next two slides. Welcome, Yindi. So the next two slides show how you can collect evidence and you make a portfolio. I'm not going to spend much time. You can read this. These are examples of what you can gather as data for your research. ครับเพราะฉะนั้นนะครับในบุลเลตถัดมาก็คือหัวข้อหนึ่งก็คือพอร์ตโฟลิโอนะครับพอร์ตโฟลิโออยากให้ครูมองว่าเหมือนเป็นแหล่งหรือเป็นพื้นที่หนึ่งที่ครูใช้เก็บประจักษ์พยานหลักฐานหรือรวบรวมนะครับอารมณ์เหมือนโฟลเดอร์หนึ่งนะที่เกิดขึ้นนะครับอย่างเช่นเมื่อสักครู่ครูบอกว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเด็กเกิดอะไรนะครับการทำงานเป็นทีมเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเก็บหลักฐานอะไรบ้างนะครับอันนี้พอร์ตโฟลิโอก็จะเป็นเหมือนตัวอย่างหรือวิธีการที่เราจะเก็บประจักษ์พยานหลักฐานการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นนะครับครูสามารถอ่านเองได้เนาะในบุลเลตเหล่านี้ And the next slide also shows more examples of how you can collect data. ครับแล้วก็วิธีการเก็บข้อมูลเก็บยังไงบ้างนะครับซึ่งในหน้านี้เป็นแนวทางการดำเนินการวิจัยนะครับซึ่งวิธีการเก็บก็อย่างเช่นเก็บผ่านสมุดบันทึกของเด็กนักเรียนไหมนะครับวิดีโอบันทึกการเข้าไปสังเกตชั้นเรียนแบบสอบถามแบบสำรวจนะครับแล้วก็รวมถึงประเด็นที่คุณครูคุยกันในทีมSTEM Defective Partner หรือทีม PLC ของครูอันนั้นก็เป็นร่องรอยหลักฐานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ Okay, so the next slide shows some examples of how students can contribute to your evidence of how to be a better teacher, and this is also what Ed was talking about earlier. This is like a formative assessment that students then give you, so you can find out more about your teaching. ครับอย่างที่เราพูดกันมาเยอะๆเมื่อสักครู่เป็นตัวบอกใช่ไหมครับว่าเราสอนได้ดีแค่ไหนนะสอนมีประสิทธิภาพยังไงบ้างนะครับแต่หน้านี้มันจะเป็นเหมือน formative assessment หรือ
บอกกับนักเรียนเองนะครับว่าตัวเองมีพัฒนาการยังไงบ้างตลอดการเรียนรู้ที่ผ่านมานะครับซึ่งชุดของคำถามเหล่านี้คุณครูสามารถให้นักเรียนเขียนสะท้อนนะครับลงในสมุดบันทึกหรือสมุดงานของเด็กของนักเรียนได้นะครับ Okay. And the next one is an example of it could be a formative assessment, but you can use it for action research. This is something that the teacher writes for the students to respond to. For example, I use the example of working together as teams, collaborative learning. So the teacher might say to have the students respond to, I enjoyed working as a team. I strongly agree, I agree, not sure, disagree, strongly disagree. I developed team working skills or cooperative skills. So the teacher decides what these statements are going to be and the students respond to it. ครับอันนี้เป็นตัวอย่างของ student questionnaire นะครับหรือตัวอย่างแบบสอบถามนักเรียนนะครับอันนี้คือคุณครูจะเขียนหมายถึงคุณครูจะเขียนกรอบขึ้นมาให้นะครับแล้วก็ให้นักเรียนเป็นคนเหมือนประเมินหรือตอบเองว่าตัวเองบรรลุตามสิ่งที่คุณครูเขียนหมายถึงในบุลเลตข้อความนั้นไหมนะครับอย่างเช่นว่าคุณครูตั้งเป้าหมายว่าอยากให้เด็กทำงานเป็นทีมใช่ไหมครับตรงข้อที่เป็นผมรู้สึกสนุกมากที่จุดๆก็คือคุณครูไปเติมว่าสนุกมากที่ตอนได้ทำงานร่วมกับเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ครูจะไปขยายนะครับแต่เป้าหมายก็คือกระบวนการกลุ่มใช่ไหมครับ collaborative learning ก็คือทีมหรือเนี่ยคุณครูก็เอาไปใส่ในข้อความนั้นนะครับแล้วก็ซ้ายมือใช่ไหมครับจะเห็นว่าเห็นด้วยอย่างยิ่งเห็นด้วยไม่แน่ใจไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยอย่างมากก็ให้เด็กไปเวทน้ำหนักเองนะครับซึ่งอันนี้คุณครูสามารถใช้ซึ่งจริงๆมันอาจจะอยู่ในสมุดนักเรียนใช่ไหมครับแต่จะเป็นชุดของคำถามที่ครูช่วยสร้างขึ้นมาให้แล้วก็ให้นักเรียนกรอกลงไป Okay, we'll go to the research cycle. So this just shows you the cycle that you carry out starting at the top. You decide what it is you're going to do and you carry that out. You then gather the information as you go, and this can take a different amounts of time. And then you get that information. You ask yourself, what does it mean? You know, for me as a teacher, then you plan again and make improvements for the next time. ครับ so อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างวงจรการวิจัยเชิงปฏิบัติการนะครับให้ครูเห็นสเต็ปคร่าวๆนะครับเริ่มจากบนสุดสีแดงๆนะครับเดี๋ยวผมไปเติมภาษาไทยให้นะครับครูก็คือขั้นของการที่ครูตัดสินใจนะครับแล้วก็เลือกที่จะดำเนินการอย่างไรอันนี้คือมาจากการพูดคุยกันใช่ไหมครับในทีมเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยไปสู่ของการเก็บรวบรวมข้อมูลตรง gather information สีเขียวๆเนี่ยครับมันจะเป็นช่วงที่ครูใช้เวลาหน่อยใช่ไหมครับก็ใช้เวลาในการรวบรวมนะฮะพอข้อมูลเหล่านั้นเกิดขึ้นก็จะมาสู่สีม่วงๆที่เป็น reflect on information คือข้อมูลตรงนี้มันบอกอะไรกับเรานะการสอนของเราเป็นยังไงบ้างเราจะปรับปรุงตรงไหนนะครับซึ่งสีม่วงนี้ก็จะส่งต่อไปที่ action planning ก็คือว่าแล้วแผนการจัดการเรียนรู้ครั้งหน้าเราจะปรับปรุงยังไงเพิ่มกลวิธีการสอนปรับตรงนั้นหน่อยตรงนี้ดีไหมตรงนี้ก็จะนำมาสู่ตรง action planning สำหรับครั้งหน้านะครับแล้วก็ส่งต่อไปที่สีส้มๆนะครับ share and refine plan ก็คือปรับปรุงแผนนะครับแล้วก็เอาไปใช้อีกครั้งหนึ่งดำเนินการอีกรอบอันนี้ก็จะเป็นเหมือนวงจรของการวิจัยเชิงปฏิบัติการ And the last slide, I told you we'd finish before noon. The last slide is just an example of once you've finished with your research, you report to the team, our team, your reflexive team, and you report by using these things: diaries, copies of your activities like lesson plans, student work, photographs, videos, your partner, the peer coach, reflecting, and then you have summaries of what you found out from each tool you use, and then you make a general summary of your findings, and you share it with other people. ครับอันนี้ก็เป็นเวลาพูดถึง reporting หรือว่ารายงานผลการศึกษานะครับมันควรจะมีอะไรบ้างนะครับซึ่งคุณครูเองทีมนะครับอาจจะรายงานผลต่อมหาวิทยาลัยหรือแลกเปลี่ยนกับทีมอย่างของทีม CMO อย่างนี้ก็ได้เลยนะครับมองว่าเป็น project team แล้วกันนะฮะ
เรียกว่าเป็นทีมหลักสูตรนะเพราะฉะนั้นในตอนรีพอร์ตนะครับครูอาจจะมีอย่างเช่นตัวบันทึกหลังสอนใช่ไหมครับสำเนาชุดกิจกรรมที่ครูใช้สอนตอนนั้นเป็นยังไงบ้างตัวอย่างชิ้นงานของนักเรียนภาพถ่ายที่เกิดขึ้นนะครับการประเมินระหว่างทางการประเมินระหว่างเรียนหลังเรียนเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็รวมถึงบทสรุปนะครับคุณครูอาจจะต้องมากรองอีกทีหนึ่งว่าหลังจากสะท้อนกันไปแล้วข้อสรุปทั่วไปเราควรจะสรุปว่ายังไงหลังจากที่เราคุยกันนะอันนี้ก็จะขอเรียกว่าเป็นบทสรุปแล้วกันนะครับแล้วก็บทสรุปถึงข้อค้นพบจากการที่ครูดูข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นมาจากสมุดนักเรียนการเข้าไปสังเกตนะครับไม่ใช่เป็นเอาทุกอย่างนะครับแต่ว่าคุณครูลองเขาเรียกว่าตกผลึกขมวดประเด็นมาหน่อยว่าคุณครูค้นพบอะไรเหรอจากการใช้ข้อมูลเหล่านั้นนะครับแล้วก็ออกมาเป็นบทสรุปภาพรวมอันนี้ก็น่าจะเป็นกรอบคร่าวๆให้คุณครูเห็นภาพของการรายงานผลนะครับซึ่งคุณครูสามารถแชร์กับทีมงานนะครับกับทีมอาจารย์มหาวิทยาลัยที่ดูแลหลักสูตรนะครับแล้วก็กับเพื่อนๆในกลุ่มนี้ได้นะครับSo what we will do with our seminar, another seminar for action research, we will review this, spend more time, and also give examples of action research that teachers have done or can do. ครับสำหรับครั้งหน้าถ้ามีเวลาที่เห็นคุณครูบอกว่าสนใจอยากให้ขยายเพิ่มอาจารย์ก็กำลังมองกันว่าอาจจะลองหาตัวอย่างนะครับที่คุณครูพอสามารถทำได้เป็นลักษณะการวิจัยเชิงปฏิบัติการมาแชร์เพิ่มเติมให้กับคุณครูอีกครั้งในครั้งหน้าด้วยนะครับ I know there are many questions. I already know this because this is something, one of the questions already came through. It's something that's probably new to most people, and that's why we want to spend more time with this. This is an introduction. We didn't have enough time for this, so we will make more time in the upcoming weeks. The next 1 or 2 weeks, we will actually revisit action research and give them more information and some examples. ครับครั้งนี้เราอาจจะมีเวลาน้อยนะครับแต่ว่าพอให้ครูได้เห็นภาพรวมของ Classroom Action Research นะครับอาจารย์ทั้งสองท่านสัญญาว่าเดี๋ยวจะกลับไปทบทวนแล้วก็เอามาพูดถึงขยายเวลาในการเล่าถึงประเด็น Classroom Action Research เพิ่มเติมนะครับแต่ว่าเวลาที่เราใช้ในช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาก็ให้ครูได้ลงลึกเนาะในตัวเครื่องมือที่ครูจะเอาไปใช้นะครับไม่ว่าครูจะใช้แบบหน่วยไหน PBL อะไรก็ตามนะครับเพื่อให้พร้อมระดับหนึ่งนะครับมีไอเดียในการไปใช้ต่อไปเราก็จะลงลึกในตัว Classroom Action Research มากขึ้นนะครับทางอาจารย์เอสอาจารย์จอนจะไปหาตัวอย่างแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกับคุณครู maybe within 2 weeks. Yeah, for sure, because we want it before the break. Okay. So that they can plan for doing it next term. สัญญานะครับว่าจะมาให้ก่อนอาจารย์บอกว่าสัญญานะครับจะให้ทันก่อนที่ครูจะเอาไปใช้ในเดือนมกรานะครับก็เราติดตามนะครับคุณครูสำหรับครูที่อยากลงลึกเนาะในตัว Classroom Action Research นะครับ Before Christmas. Yeah, before Christmas. ก่อน 25 ธันวาคม Yeah. So now, are we still going to have the feedback sessions on Monday, Tuesday, Wednesday? Are we? If we are, we should tell them. ปรึกษาด้วยนะครับคุณครูครับพอดีว่าโอเคแหละคืออย่างทางอาจารย์ก็คุยกันหลังบ้านอยู่นะครับว่าตอนที่ให้ฟีดแบ็กกับคุณครูในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราไม่สามารถให้ได้ทุกกลุ่มเนาะเพราะอาจจะมีกลุ่มที่ไม่ได้นำเสนอหรือมันเป็น requirement ของมหาลัยที่ครูจะต้องเขียนหัวข้อวิจัยใช่ไหมครับของตนเองเพราะฉะนั้นด้วยจำนวนเนาะ130 คนต่ออาจารย์ 3-4 ท่านอาจจะไม่เพียงพอนะครับเราก็เลยมีแผนอยากปรึกษากับทางคณาจารย์มหาวิทยาลัยว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่ทางอาจารย์นะครับจะได้ช่วยเขาเรียกว่าให้ฟีดแบ็กเพิ่มเติมนะครับผมกับคุณครูที่ยังไม่ได้รับฟีดแบ็กนะครับก็อันนี้จะหารือกับอาจารย์ด้วยเพราะว่าเราก็ยังคงปฏิทินที่จะให้ฟีดแบ็กนี้ไว้อยู่ในช่วงธันวาคมนะครับเดี๋ยวยังไงอาจจะปรึกษากับทางอาจารย์หลังไมค์ไม่ว่าจะเป็นทางมหาลัยขอนแก่นนะครับหรือราชภัฏเชียงใหม่หรือว่ามหาวิทยาลัยทักษิณอีกครั้งนะครับในทำตารางนะครับ schedule นะครับ for feedback session. You will give them a schedule. I won't do it, but you can work with them. Right. Now, if it's too soon,
because it's only 2 days notice for one of them. Maybe we can move the schedule, A week. well, not just a week, but maybe later in the week. Okay. Instead of Monday, Tuesday, Wednesday, maybe Wednesday, Thursday, Friday, possibly. Give them, Wednesday, right? could be Wednesday, Thursday, Okay. it could be, because 2 days is pretty short notice. Okay. ครับ So sometime next week, you can work with them. ครับก็เท่าที่ตารางอาจารย์พอสะดวกได้นะครับแล้วก็มองว่าน่าจะเหมาะคือไม่กระชั้นกับคุณครูมากไปก็คืออาจจะสักเป็นวันพุธที่15 16 17เหล่านี้นะครับถ้าคุณครูท่านไหนเนาะอยากได้รับฟีดแบ็กหรืออยากให้ทางอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญให้ไอเดียต่อเอาท์ไลน์นะครับก็ยังมีพื้นที่นะครับที่จะหารือตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวจะได้ปรึกษากับทางอาจารย์มหาวิทยาลัยด้วยว่าในส่วนของคุณครูที่ยังไม่ได้รับฟีดแบ็กเราจะเก็บตกยังไงในส่วนนี้ได้บ้างนะครับแล้วก็อาจจะดูถึงการที่จะมาต่อตัว Classroom Action Research นะครับหลังจากสัปดาห์นี้เนาะนะครับก็ Yeah, do that too. ครับเพราะฉะนั้นคุณครูอาจจะชั่งน้ำหนักดูครับว่าจะเก็บฟีดแบ็กให้ได้หมดก่อนหรืออยากจะมาต่อ Classroom Action Research นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยังค้างอยู่ในหน้าตักนะครับสำหรับเดือนธันวาคมนะครับเพราะฉะนั้นคุณครูไม่ต้องเกรงนะครับก็คืออยากให้มองว่าเราก็เป็นเหมือนเพื่อนร่วมวิชาชีพเนาะที่มาให้มุมมองแล้วก็มาช่วยคุณครูในการพัฒนาห้องเรียนของคุณครูเองนะครับส่วนคุณครูจะมองดึงไปต่อในนโยบายใหม่ที่เป็น PA ใหม่แล้วก็ทำ1อย่างได้3อย่าง4อย่างก็อันนั้นเป็นไอเดียนะครับที่ทางเรามองว่ามันเชื่อมกันได้นะครับท่านเองก็สามารถบอกผู้บริหารได้ว่าโอเคทีมพวกเราอยากทำ PLC นะท่านผู้บริหารก็อาจจะรับทราบว่าควรช่วยให้เกิดรูปแบบที่เรามาทำงานร่วมกันได้อะไรแบบนี้นะฮะหรือประเด็นท้าทายที่ท่านจะเขียนใช่ไหมครับฟอร์มมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแต่ว่าประเด็นท้าทายอะไรต่างหากที่ท่านจะพัฒนาใช่ไหมครับส่งอาจารย์มหาวิทยาลัยได้ด้วยส่งผอ.ได้ด้วยนะครับทำพัฒนานักเรียนได้ด้วยก็อยากให้ท่านมองว่าท่านจะเชื่อมตรงนั้นยังไงนะครับผมเพื่อไม่ให้มันรู้สึกว่ามันเยอะเกิน So we're thinking that for the 2 new seminars on formative assessment and action research would be the week of the 20th sometime. So that would give us not next week too much crowded in. So we'll do that, and those will be obviously voluntary. โอเคครับอาจารย์ลองเสนอตารางคร่าวๆนะครับว่าสำหรับ Classroom Action Research นะครับน่าจะเป็นช่วง21 22 23ช่วงนั้นยังได้อยู่นะครับอันนี้ไม่ได้แบบบังคับแล้วกันเนาะคุณครูท่านไหนสนใจอยากลงลึกตัว Classroom Action Research นะครับก็ And formative assessment. แล้วก็ Formative There'll Assessment be 2 seminars. ด้วยนะครับเซมินาร์นั้นก็มีทั้ง Formative Assessment แล้วก็ Classroom Action Research นะครับ2หัวข้อนะครับคร่าวๆนะครับ21 22 23ครับผมอันนี้ไม่ได้บังคับเนาะ แต่ว่าถ้าคุณครูท่านไหนสนใจอยากลงลึกก็เดี๋ยวเราแจ้งตารางอีกทีหนึงนะครับ Those will be voluntary for people. Sorry, we went a little over 12, a little past noon. Do you want to share about our January and just let them know a bit in advance? Of course, I think you should do that Okay. and just let them know that we will be in their areas Okay. and kind of give them an idea that and we don't know if they're going to be having Right. face-to-face classes. We don't know, but we can still meet with them because we will be in those areas. โอเคครับมีน่าจะเป็นข่าวดีนะครับคุณครูฮะแจ้งคุณครูคร่าวๆเนาะสำหรับเดือนมกราคมนะครับพอดีทางอาจารย์นะครับทางทีมนะฮะก็จะมีโปรแกรมในการลงเข้าไปช่วยโรงเรียนนะครับมีหลายโครงการนะฮะทั้งของโปรแกรมหนึ่ง NIE ด้วยแล้วก็ของ Enjoy Science อยากให้มองว่าถ้าคุณครูหรือโรงเรียนที่ไหนนะครับสนใจอยากให้ทางทีมอาจารย์นะครับอาจารย์จออาจารย์เอสอาจารย์มาร์คลงไปเยี่ยมนะครับหรือไปช่วยนะครับชั้นเรียนของคุณครูนะครับได้ก็ยินดีแจ้งเรามาได้นะครับซึ่งตารางคร่าวๆนะครับของทีมนะครับขออนุญาตเล่าเป็นกลมๆแล้วกันนะครับผมเดือนมกราคมนะครับทางอาจารย์จออาจารย์เอสอาจารย์มาร์คนะครับจะน่าจะฉลอง อยู่หลังปีใหม่นะครับที่สุรินทร์นะครับผมช่วง 4-5 นะครับถ้าโรงเรียนหนองคายนะครับหรือ สุรินทร์นะครับสะดวกนะครับก็ยินดีแจ้งได้นะครับผมว่าอยากให้อาจารย์ได้เข้าไปช่วยหรืออยาก
ดูเอาท์ไลน์อะไรเพิ่มเติมก็ยินดีนะครับแล้วก็ส่วนของช่วงวันที่17 18 19 20 21นะครับจะอยู่ที่เชียงใหม่นะครับโรงเรียนเทศบาลหรือโรงเรียนสังกัดสพทที่อยู่ทางเชียงใหม่นะครับก็ยินดีนะครับผมที่อาจารย์จะลงไปช่วยหรือว่าไปเยี่ยมที่โรงเรียนได้นะครับแล้วก็ส่วนสัปดาห์ถัดไปนะครับ24 25 26 27นะครับอันนี้น่าจะอยู่ที่ขอนแก่นนะครับถ้าโรงเรียนขอนแก่นสนใจนะครับก็ส่งจองมาได้นะครับเพราะว่ามีไปที่โรงเรียนปลบือใช่ไหมครับแถวนั้นนะครับแล้วก็สัปดาห์ต้นกุมภานะครับปลายเดือนมกรา31 1 2 3 4จะไปที่จุฬาภรณ์ตรังแต่ว่าจะไปสงขลาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโรงเรียนทางสงขลาท่านสนใจอยากตอนที่จะเปิดชั้นเรียนแล้วให้อาจารย์เข้าไปร่วมด้วยได้ก็ยินดีเลยนะครับผมแจ้งปฏิทินคร่าวๆAnd you can share that schedule. yes ครับเดี๋ยวผมแชร์ให้อีกครั้งนะครับแต่ว่าเกริ่นให้ทราบเป็นเบื้องต้นเผื่อว่าคุณครูสนใจอยากให้ทางอาจารย์ได้เข้าไปช่วยหวังว่าสถานการณ์จะโอเคนะครับที่พวกเราน่าจะเข้าไปเยี่ยมไปช่วยเหลือได้นะครับ But we don't have time for questions because we know there will be a lot of questions about action research. So we will present another seminar on that and spend more time. คิดว่าอาจารย์คุณครูทุกท่านคงอาจจะมีคำถามเกี่ยวกับ Classroom Action Research เยอะนะครับแต่ขอยกยอดไปตอบใน21 22 23แล้วกันนะครับผมเพราะว่าเวลาหมดแล้วด้วยนะครับเผื่อคุณครูทุกท่านจะได้รับประทานอาหารนะครับ Thank you all very much for attending. We had quite a lot of people today, 64. Right. So Actually 75. Yeah, 75? Yeah, I saw some. Oh, before Yeah, 75. Some people had to leave at noon. I know that their schedules are tight for the weekend. Thank you all for taking Yeah, part. thank you very much on air ครับผม ใช่ขอบคุณมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ thank you very much ท่านอาจารย์ทุกท่านนะครับผมท่านอาจารย์ที่เรียนคุณครูฟาซิลิเตเตอร์แล้วก็ครูท่าน ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะขอบพระคุณมาก See you next week. ค่ะ See you next week สำหรับฟีดแบ็กนะครับถ้าคุณโรงเรียนท่านไหนอยากได้ฟีดแบ็กก็สัปดาห์หน้าก็ยังมีเวลา โอเคครับผมเชิญรับประทานอาหารครับขอบคุณทุกท่านมากครับ ขอบคุณค่ะ If we move it Wednesday, Thursday. ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ